สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับวันนี้นะฮะวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับคอการเมืองก็ต้องเฝ้าจับตาไปที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับตอนแรกก็มีข่าวว่าท่านร้อยเอกธรรมนัสนะฮะจะเข้าที่กระทรวงเกษตรประมาณสัก 10 โมงเช้ามาถึงตอนนี้ 15:46 นาทีโดยประมาณทีมงานถกไม่เถียงกำลังเช็คอยู่นะฮะว่าความเคลื่อนไหวที่กระทรวงเกษตรเนี่ยตกลงท่านธรรมนัสมาแล้วหรือยังอย่าว่าแต่ท่านยังไม่มาเลยนะฮะคุณผู้ชมครับสมาชิกของพรรคมาแล้วก็รอแบบใจจดใจจ่อพยายามติดต่อท่านนะฮะว่าตกลงท่านจะอย่างไรนะครับคุณผู้ชมนั่นคือประเด็นที่ต้องเฝ้าติดตามนะฮะส่วนอีกประเด็นหนึ่งสุภาพสตรีเปิดภาพกว้างมาก็คงเห็นแล้วนะฮะว่าท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะประกาศชัดเจนว่าจะลงสมัครผู้ว่ากทมนะครับจริงเท็จอย่างไรส่วนอีกท่านหนึ่งสุภาพบุรุษฮะก็เคยลงแข่งในสนามนี้แล้วนะฮะผู้ว่ากทมนะครับมาเป็นอันดับ3นะฮะก่อนหน้านี้นะที่ท่านชัดชาตินะฮะได้เป็นผู้ว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวมาขยายทุกมิติกันนะฮะขอต้อนรับสุภาพสตรีก่อนแล้วกันนะครับท่านนักวิเคราะห์การเมืองและอินฟลูเอนเซอร์แล้วต้องบอกว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมใช่หรือไม่ดร.มฤกาบุญมีตระกูลมหาสุขครับสวัสดีครับคุณติ่งครับส่วนขวามือของผมครับท่านรองหัวหน้าและอดีตสสพรรคประชาชนนะครับคุณวิโรจน์ลัคนาดิศรครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ติ่งด้วยครับ ขอบคุณครับที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะฮะขอพุ่งเป้าไปที่คุณติ่งก่อนเลยนะคุณวิโรจน์ เดี๋ยวผมถามคุณวิโรจน์แน่นอนว่าครั้งที่แล้วเนี่ยลงสมัครไปได้ที่3ใช่ไหมฮะครั้งนี้จะว่าอย่างไรแต่คุณติ่งเอาตรงๆบอกว่าเตรียมตัวมา8 เดือนแล้วเหรอฮะคือเตรียมตัวจริง ๆ แล้วเนี่ยคือเราคิดว่าเรื่องกทมเราต้องลงสักวันใดวันหนึ่งแน่ๆเพียงแต่ว่าช่วงว่าจะเป็นจังหวะนี้หรือว่าจังหวะรอบหน้าหรืออะไรประเภทอย่างนี้แต่พอผลการเลือกตั้งใหญ่ที่ผ่านมามันปิดหีบอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็เลยตกผลึกว่าถ้าเราจะลงผู้ว่าอยู่แล้วลงรอบนี้แหละก็เลยตัดสินใจชนไปเลยทั้งที่33 เขตของกทมนี่ส้มหมดเลยนะฮะใช่ค่ะเดี๋ยวก่อนที่จะตอนคุยกันต่อไปชมการประกาศผ่านรายการมริกาโชว์นะฮะกับการบอกว่าจะลงสมัครผู้ว่ากทมชมครับมันจะเป็นการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ คือการเมืองไทยทั้งวงการการเมืองจะหันควับและทุกคนในกรุงเทพมหานครนั้นจะมองมาริกาไม่วางตาเรานะคะพี่ติ่งลงผู้ว่าใช่ไหมคะเลือกเลยคนได้เลยว่ามาริกาลงดีสวัสดีมาริกามาแล้วใครถือป้ายได้ถือป้ายทำป้ายได้ทำป้ายมาเลยมาช่วยกันเดินหาเสียงมาช่วยกันแจกโบรชัวร์สั่งซื้อรถเราจะได้ผู้ว่าที่ดี1 คนของก็ต้องขายนะคะผู้ว่าก็ต้องลงคิดดูแล้วเป็นชีวิตผู้หญิงคนนี้ค่ะผู้ว่าคนใหม่ค่ะราษฎรเขตดุสิตค่ะพวกไอโอส้มบอกว่าคงได้หรอกแล้วถ้าได้ขึ้นมาตบหน้ามึงเลยนะส่งลงมาอีกนะวิโรจน์ลัคนาดิศรลงมาอีกนะมากี่คนลงมาจะปราบให้ราบคาบแก้วเลยเราใช้มาไม่ล่ะวันนี้เราต้องไปเลือกมาริกาวันนี้เราก็เปิดตัวในวันเกิดแล้วนะแล้วนะจ๊ะผู้ว่าผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์อิสระนะจ๊ะกทมอิสระนะจ๊ะลงในนามกลุ่มเพื่อนมาริกาใช่ลงถ้าเกิดสสกทมหน้าตาอย่างพวกเธอก็ต้องเจอผู้ว่าอย่างฉันนี่แหละเอาอย่างนี้ลงในนามอิสระและกลุ่มเพื่อนมาริกาอันนี้คือไม่ได้เอาหาเอาจริงใช่ไหมเอาจริงสิเดี๋ยวก่อนนะเอาจริงสิกทมที่33 เขตนี่คือส้มเอาพูดตรงๆก็คือพรรคประชาชนแล้ววันนี้มีรองหัวหน้าพรรคนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะสวัสดีค่ะท่านรองแล้วคุณก็ไปฟาดเขาแรงเลยมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรก็วิจารณ์ไปตามเนื้อผ้านะเสรีภาพประชาธิปไตยใช่ไหมคะสิทธิเสรีภาพพระราดรภาพทั้งหมดมันไม่ได้เป็นของแค่ของใครคนใดคนหนึ่งมันของทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็คือการวิจารณ์ก็วิจารณ์ไปตามเนื้อผ้าแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดจะลงผู้ว่าก็คือลงแล้วก็ทำงานจริงๆเตรียมตัวมายังไงบ้างครับ8 เดือนที่คุณบอกเตรียมมาก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็พิจารณาว่ากรุงเทพเนี่ยมันควรจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงดิฉันก็รอดูว่าท่านผู้ว่าชัดชาติของเราเนี่ยนะคะ4 ปีนี่แกทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยแล้วทีนี้มันก็เกิดปัญหาหมักหมมแล้วก็สะสมใช่ไหมคะดิฉันจุดพีคที่คิดว่ามันควรจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งเอางี้ก็แล้วกันเปลี่ยนที่ตัวผู้ว่าเลยแล้วเรานึกออกไหมคือเรื่องฝุ่น PM มันเป็นจุดพีคที่เราตัดสินใจเพราะว่าเรารู้สึกว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีนวัตกรรมต่างๆของโรคภัยไข้เจ็บแล้วมันเกิดขึ้นแล้วทีนี้ความเถอะทะของผู้ว่ากทมคือมันไม่ได้ดังใจเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็คิดมาเรื่อยๆทีนี้ก็คุยกับสามี2 คนว่าแบบเรา
ฉันอยากจะขออนุญาตออกจากเนี่ยธุรกิจเนี่ยไปช่วยทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็บอกว่าคือการที่เราจะไปเดินตามก้นใครอะนะคะมันไม่ควรแล้ว เพราะว่าเราก็มีประสบการณ์อะไรมาเยอะแล้วมันจะไม่ได้ตามยุทธศาสตร์ที่เราอยากจะทำเพราะฉะนั้นก็คือวัดฝีมือไปเลยก็คือลงผู้ว่ากทมไปเลย PM 2.5 เป็นจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยน ที่ทำให้ว่าฉันต้องลงมาแล้ว ใช่ค่ะ ถูกต้องไหม ใช่ค่ะ เปลี่ยนก่อนเลยนี่คือพูดเองนะเปลี่ยน ใช่ค่ะ ผู้ว่าก่อนเลย ใช่ค่ะเป็นผู้ว่าก่อนเลย นี่พูดอย่างนี้คือเป็น เป็น แฟน ผู้ว่า ของท่านชัดชาติหรือท่าน ใช่ ชัดชาติที่ผ่านมาก็มีผลงาน อะไร ก็แสดงว่าไม่มีผลงานเลยเหรอ อะไรล่ะอะไร ไม่ อันนี้ลองคิดสิลองคิดดิ ผม เราเป็น ถาม ในฐานะ ผม พล ถาม อะไรล่ะอ่ะ ปัญหามันก็หมัก ก็นี่ เยอะ แต่ว่า อ่ามั มันก็ไม่ได้แก้กันง่ายไงก็ต้อง คือ ใช้เวลา ก็เข้าใจแต่ขณะเดียวกันเราคิดว่าคือไอ้เรื่องผู้ว่าชัดชาติเนี่ยคืออีกเรื่องหนึ่งแต่ขณะเดียวกันคิดว่า โอเค การที่เราจะเป็นตัวเลือกหรือว่าเป็นทางเลือก แล้วก็เป็นโอกาสดีๆของคนกรุงเทพดิฉันก็คิดว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของคนกรุงเทพที่เขาจะหาโอกาสที่มันดีๆเข้ากับชีวิตตัวเองอะ โอเคใครคือคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดเดี๋ยวผมจะไปที่คุณวิโรจน์ต่อ ค่ะคู่แข่งที่น่ากลัวเหรอคะก็คิดว่าถ้าเกิดคุณชัดชาติลง ก็อาจจะเป็นคุณชัดชาติอยู่ เพราะว่าทีมรอบตัวของคุณชัดชาติส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างก็เป็นทีมคุ้นเคยของพวกสสกทมยุคนี้หมดนะ แต่ละคนนะดูดีๆสิอาจารย์หลายคนเพราะฉะนั้นแต่ขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้หมายความว่าเรามาแล้วเราจะมาตั้งป้อมแบ่งแยกหรืออะไรอะแต่ว่าความเป็นมืออาชีพของเราจากการที่ดูมา3กระทรวงแล้วอะตั้งแต่เป็นเลขาธิการรัฐมนตรีวัฒนธรรมที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวง ICT ที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์อะประสบการณ์การบริหารระดับต้นของประเทศเนี่ยเราไม่อยากทิ้งไปเปล่าๆคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการที่จะทำให้เมืองใหญ่เมืองหนึงเนี่ยสามารถที่จะสวิไลได้ดังที่ทุกคนฝัน ครับกลัวคุณวิโรจน์ไหมเพราะเขานี่เดี๋ยวไปดูผลเลือกตั้งหน่อยไหมครั้งที่แล้วมาดูนะฮะ เลือกตั้งผู้ว่ากทมคุณวิโรจน์นี่คุณมาเป็นอันดับ 3 นี่ เอาขึ้นเต็มจอก็ได้นะฮะนี่ผ นั่ ม นไง แก่แล้วมองไม่ค่อยเห็นนี่ท่านชัดชาติ 250,000 มาด้วยล้านกว่าเสียงนะฮะ คุณวิโรจน์ได้ 250,000 คุณวิรัตล้านกว่า ดรเอมาอันดับ 54,000 กว่า คุณวิโรจน์นี่ตามมาติดๆนะ ค่ะ เบียดดรเอเลยนะ ค่ะ 253,000 กว่าเสียง แล้วก็มีคุณสกลทีก็ตามมาติดๆเช่นเดียวกัน และมีท่านอัศวินขวัญเมือง ก็เป็นอดีตผู้ว่ากทมเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็คุณรสนาแล้วก็คุณสิทธานะครับตามมาดำลำดับนี่คือทั้งหมด 6 ลำดับด้วยกัน ค่ะ คุณวิโรจน์ครั้งนี้ลงไหม อ๋อไม่ลงแน่นอน เพราะ คืออย่างนี้ครับ คือผมคิดว่าผมเข้าใจคนกรุงเทพเนาะ การเลือกตั้งสสกับการเลือกตั้งผู้ว่าหรือสกเนี่ย ผมว่าต่างกันเลย ต่างกันเลย เพราะว่าผมว่าคนกรุงเทพเข้าใจว่าการเลือกตั้งสสเนี่ยคือการเลือกตั้งระดับชาติที่จะต้องเลือกสสเพื่อไปเลือกนายกแล้วก็นายกก็กำหนดคณะรัฐมนตรีถูกไหมฮะแต่ผู้ว่าเนี่ยคือเรียกพูดตรงๆคือพ่อบ้านเลยอะที่จะดูแลเกี่ยวกับความเป็นอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถนนหนทางก็ดีเรื่องการจัดเก็บขยะเรื่องการระบายน้ำก็ดี ครับ การพัฒนาเมืองการวางผังเมืองต่างๆ ก็ดี ดังนั้นเนี่ยมุมมองมันในการเลือกผู้ว่าและสกเนี่ยนะครับหรือสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเนี่ยคือการเลือกอะไรที่มันคือคุณภาพชีวิตที่อยู่ติดกับฉันเลยอ่ะฉันตื่นขึ้นมาเนี่ยฉันเจออย่างนี้เลยอย่างเงี้ยนะครับนั้นมุมมองก็แตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจตรงเนี้ยถ้าจะลงเลือกตั้งเนี่ยถ้าเป็นผมก็เอาเป็นผมคิดว่ามันต้องเตรียมตัวนานกว่านี้ใช่ไหมแต่ผมว่าไม่ได้วางแผนที่จะลงผู้ว่าไงถูกไหมดังนั้นหมายความว่าถ้าอยู่ดีประกาศปั๊บ3 เดือนเลือกตั้งเนี่ยในความรู้สึกผมคือมันไม่เคารพต่อหน้าที่และ job description ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครไงแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าถามว่าถ้าผมจะลงเนี่ยผมมันต้องมีระยะเวลาในการเตรียมนโยบาย สร้างทีมงานถูกไหมครับแล้วก็ไปทำความรู้จักสร้างมวลชนในพื้นที่เขตต่างๆถูกไหมถ้าเกิดจะแข่งอาจารย์ชัดชาติ คือมันต้องตั้งใจแล้วก็วางแผนกันมาก่อน มันไม่ เพื่อที่ ใช่ จะลงไม่ใช่ว่า คือมันไม่ใช่ว่า ตัดสินใจแล้ว อาศัยกระแส แล้วก็ประกาศตัว3 เดือนแล้วก็หวังว่าคนกรุงเทพจะลงเลยอย่างเงี้ ห ย รือเป็นเพราะว่าผลการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยห่างจากอาจารย์ชัดชาติเยอะมากเลยล้านกว่าเสียงเลยตรงนั้นไหมฮะที่ทำให้ ตรงนั้นเนี่ย กังวล ผมว่า ยังไงเราลงไปเราก็อาจจะสู้อาจารย์ชัดชาติไม่ แต่ ได้ ว่า ถ้าอาจารย์ชัดชาติลงอีกครั้งหนึ่งนะ ผมไม่ได้คิดว่าที่อาจารย์ชัดชาติได้คะแนนเยอะเป็นล้านกว่าเสียงในคราวที่แล้วเนี่ยเป็นเพราะแค่ชื่อชั้นนะคือชื่อเสียงอาจารย์ชัดชาติก็ส่วนหนึ่ง ถูก แต่ปัจจัยสำคัญคืออาจารย์ชัดชาติเนี่ยวางทีมงาน แล้วก็ทำงานกับกลุ่มประชาคมต่างๆ ในเขตต่างๆเนี่ยไว้ล่วงหน้าต้อง 2-3 ปีอะ2 ปีกว่าเชียวนะอาจารย์ชัดชาติกว่าที่จะลงเลือกตั้งผู้ว่าอย่างอาจารย์ทีมอาจารย์ทวิดาอาจารย์วิษณุถูกไหมครับทีมงานต่างๆเนี่ยถูกฟูมฟักละใช่ไหมหรือทางรองผู้ว่าจักรพันธ์เองก็ตามถูกไหมก็ฟูมฟักมาใช่ไหมแล้วยังไม่นับของเครือข่ายภาคีที่อยู่ในเขตต่างๆ ที่อาจารย์ท่านได้ทำงานร่วมกันมาแล้วถูกไหมมันมีองค์ประกอบหลายอย่างมันไม่ใช่แค่ชื่อเสียงของอาจารย์ชัดชาติดังนั้นไม่ได้หมายความว่าอาจารย์ชัดชาติเป็นคู่แข่งที่เราไม่สามารถชนะได้
ครับ แต่ถ้าเกิดจะชนะอาจารย์ชาติชาติอ่ะมันเหมือนมวยอ่ะมันต้องซ้อมเป็น100-200 ยกอ่ะถึงจะขึ้นไปต่อยชิงแชมป์กับแกอะ แต่ไม่ใช่ว่าสำหรับผมคือไม่ใช่ว่าโหเห็นกระแสพักดี มาเลย ประกาศวิโรจน์เอานโยบายยังไม่ได้ทำเลยเนาะ เผลอๆขึ้นเวทีโดนน็อกเลย เผลอๆโดนน็อกยิ่งกว่าเดิมในความเห็นผม คุณมาริกาอันนี้เขาก็วิเคราะห์แบบนี้ก็มี อันนั้นเขาวิเคราะห์ตัวเขาไง เออ ไม่ ตัว เกี่ย ผมนะ กับ ตัวผม ใช่ไงมีเหตุมีผล วิเคราะห์ตัวเขาไม่เกี่ยวกับตัวฉัน คือเอางี้ ดรมาริกาเคยเป็นทีมของท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์ตั้งแต่ปี 2550 คุณอย่าลืมว่าปี 51 เนี่ย ตอนที่เลือกตั้งสุขุมพันธ์สมัยแรก เป็นผู้ว่าสมัยแรก ก่อนที่จะเป็นสมัย2อ่ะ ฉันคือผู้ช่วยสสคุณชายสุขุมพันธ์และเป็นโปรเจกต์แมเนเจอร์ในการเลือกตั้งรอบนั้น และเป็นโปรเจกต์แมเนเจอร์ในการบริหารจัดการตอนนั้นยังมีสขกับสกอยู่ ฉันก็จะสามารถบริหารยุทธศาสตร์ว่าเวลาท่านผู้ว่าเนี่ยไปหาเสียงตรงไหนอะไรไงเขตไหนมีอะไร แล้วก็ผู้ว่าเป็นเขตนั้นผอเป็นอย่างไรสกกับสขทะเลาะกันไหมสสกับสกสขเป็นทีมเดียวกันหรือไม่ ฉันจัดการแม้กระทั่งว่าจัดการแบบให้สสยืนไหล่ข้างซ้าย ให้สกไปยืนไหล่ข้างขวา ถ้าเกิดเขตไหนที่เขาแบบเป็นไม่ใช่ทีมเดียวกันประมาณอย่างเงี้ย ก็เลยเข้าใจกัน ก็เลย1เข้าใจการบริหารจัดการบุคคล2ก็คือเข้าใจการบริหารจัดการเรื่องเกี่ยวกับภารกิจของงานกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรก็ตามแต่ที่เราเนี่ยเข้าใจมันแล้วเราอยากจะทำเนี่ยแล้วปรากฏว่าเรามานั่งแบบนึกถึงแต่อุปสรรคไม่ต้องลงมือทำอย่างกรณีอาจารย์ชาติชาติเนี่ยนะคะเตรียมทีมมาก็จริงหรืออะไรมาก็จริง แต่ขณะเดียวกัน4 ปีผ่านไปถามก่อน คุณยังนึกไม่ออกเลยว่าตอนนี้จะมีผลงานเรื่องอะไร มีใครนึกออกไหมว่าผลงาน4 ปีของเขาคือเรื่องอะไร และอะไรก็ตามแต่เป็น300 ข้อ400ข้ออะไรที่ทำสำเร็จฟังดูสำเร็จไหมข้อมูลเนี่ยเป็นดัตเตอร์เบสกองอยู่ตรงนั้นคำถามก็คือปัญหาประชาชนหมักหมมอยู่เหมือนเดิมและขณะเดียวกันก็เจอผู้ว่าวิ่งสนามลุมอย่างเดียว แอปฟองดูไงฟองดู ก็นี่ก็มันไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยฟองดูก็คือมองแล้วก็ดูก็ฟองแล้วก็ดูไงดูนะดูเขาเฉยๆไงมันเป็นการดูเฉยๆไง ฟองดูก็โอเคอยู่นะ โอเคอะไรไปดูข้อมูลเป็นดัตเตอร์เบสกองอยู่ตรงนั้น แต่ว่าข้อมูลไม่ได้ถูกนำไปแก้ไขนึกออกใช่ไหมไปถามว่าฟองดูแก้ไขไปได้กี่เรื่องมันมีแต่เฉพาะการคีย์ข้อมูลว่าเรื่องร้องทุกข์คือเรื่องนี้ แต่ขณะเดียวกันเรื่องที่ถูกนำไปปฏิบัติ ประสบความสำเร็จคือเรื่องอะไร คือถ้าเกิดประสบความสำเร็จประชาชนต้องเป็นที่พอใจ จริง ๆ แล้วเนี่ยเราไม่ได้ว่าชาเลนจ์ไม่ได้ว่าท้าทายอะไร แต่มีความรู้สึกว่า คือถ้าเกิดว่าท่านผู้ว่าชัดชาติเนี่ยเขามีผลงานสมมตินะคะคำถามก็คือประชาชนจะเรียกร้องให้ถึงมือคนอื่นทำไมล่ะนึกออก ตอนนี้ประชาชนเรียกร้องให้ถึงมือคนอื่น เยอะแยะมากมายคุณลองฟังเสียงดิฟังเสียงประชาชนดีๆเราต้องฟังเสียงประชาชนก่อน โอเค เพราะฉะนั้นสมมติว่าดร.มริกาคือตอนที่เราไลฟ์สดเนี่ยเราจะเก็บข้อมูลเรื่อย โอเค ๆทุกวันละ3-4 เที่ยวเนี่ยมันจะมีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆกรุงเทพเขตตรงนั้นน้ำท่วมตรงนี้ แล้วก็มีปัญหาตรงนี้ แล้วก็เสาไฟสายไฟที่จะลงดินก็ลงไม่หมด คืออะไรก็ตามที่ประกาศไปอ่ะพันธกิจอ่ะคือไอ้ที่ทำคือทำแต่โพลไงทำโพลไงนึกออกใช่ไหม แล้วทีมงานมีทีมงานแล้วใช่ไหม มีทีมงานแล้วก็จะมีกลุ่มเพื่อนมาริกาตอนนี้กำลังทำแผนยุทธศาสตร์กันอยู่ แล้วก็กำลังคีย์นโยบายใช่ค่ะก็อย่างที่บอกว่าเราทีมงานพอสมควร แข่งขันเอาจริง แล้วทีมงานแต่ละคนก็คืออยู่ในองค์กรสำคัญทั้งนั้น โอเค อ่า พรรคประชาชนโอเคคุณวิโรจน์ชัดเจนนะ บอกไม่ลงนะ แล้วทางพรรคล่ะครับ มีแคนดิเดตที่จะมาเป็นผู้สมัครผู้ว่ากทมไหมผมเคยถามประเด็นนี้แล้วก็ ผมงี้เป็นวาระที่พรรคประชาชนนะครับให้ความสำคัญแน่นอน เมื่อเช้าเพิ่งประชุมเองฮะ อ้าว แต่เป็นวาระที่เขาบอกผมว่า ว่า ยังไม่ให้แจ้ง อ้าว แล้วเดี๋ยว ไม่ได้แจ้งไม่ได้แจ้ง แล้วอย่างนี้ แค่ให้ แล้วเดี๋ยวหัวหน้าพักเนี่ยจะเป็นผู้แจ้งเองนะครับ เมื่อไหร่ แต่อย่างนี้เข้าใจคืออย่างนี้ฮะว่าอย่างไรก็ตามเดี๋ยวผมคิดว่าพักประชาชนเนี่ยในฐานะที่เราได้สสทั้ง 33 ที่นั่ง ครับ นะครับผมว่าก็ต้องมีคำตอบนะให้กับคนกรุงเทพมหานครเนี่ยว่าเราจะทำอย่างไรนะครับที่จะทำให้การบริหารจัดการเนี่ยในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเกิดประโยชน์สูงสุดเนาะทั้งสกเนี่ยนะครับสกเนี่ยเราส่งครบแน่นอนนะครับ50 เขต แต่สำหรับตัวผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยแคนดิเดตเนี่ยผมว่าตอนนี้กำลังตัดสินใจขั้นสุดท้ายอยู่ เดี๋ยวรอประกาศเนี่ยคุณพูดเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวคุณณัฐพงศ์จะเป็นคนประกาศถูกต้องไหมแสดงว่าได้ตัวแล้วใช่ไหมได้ตัวเอางี้ไม่ต้องบอกชื่อใคร โอ้ ได้ตัวแล้วใช่ไหม ผมคิดว่าอย่างนี้ ไม่ต้องคิด อย่าง yes or no yes or no ได้ตัวแล้ว อ ใช่ ย่าง ไหม ไรก็ต้องส่ง อ่ะโอเค แสดงว่าได้ตัวแล้ว แต่ยังไม่กล้าพูดยังไม่กล้าบอก แต่ผมขอไปดูโพสต์นี้นิดนึงนะฮะ เป็นสิ่งที่ไม่แน่ใจว่าดร.มาริกาเคยพูดเอาไว้หรือเปล่านะฮะเป็นอินโฟกราฟิก บอกว่าใครเชียร์ส้มกูจะด่ามันให้หมด นั่นคือก่อนหน้านี้ในวันนั้น แต่วันนี้ลงผู้ว่าที่ 33 เขต เป็นคนของพรรคประชาชนก็คือส้มทั้งหมด ดร.มาริกา อันนี้คือขวากน้ำ
หนักๆสำหรับดรมาริกาหรือเปล่าข้อที่ 1 ข้อที่ 2 เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะจะกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับเรื่องของท่านธรรมนัสพรหมเผ่าสรุปล่าสุดเนี่ยเข้ากระทรวงเกษตรกรหรือยังเดี๋ยวมาติดตามกันนะฮะและถ้าธรรมนัสออกมาแล้วบอกว่าล้มกระดานไม่ภูมิใจไทยไม่เอาผมใช่ไหมเอาแหละไปเป็นฝ่ายค้านจะทำให้เกมกระดานการเมืองออกมาในรูปแบบไหน2ท่านคิดอย่างไรพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับยังมีอีกจ้า ฟิน โดนัทเค้กอบใหม่ หอมอร่อย เนื้อนุ่มช็อกข้ามจากหวานใหม่ฟาร์มเฮาส์ช็อกโกพิงค์โดนัทเค้ก อยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป 2 แบรนด์ดัง การันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณ แดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคาย และวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานี คัดสรรสินค้าตัวท็อป พร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่ สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือเซียนขจัดคราบประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาด รีดง่าย ไร้กลิ่นอับ กลิ่นหอม ถนอมใยผ้า ไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่ 10 บาท หาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขาแชมป์เซียนขจัดคราบ ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด กลับมากันต่อครับรายการชมไม่เถียงครับยังอยู่คุณวิโรจน์นะฮะและดรมาริกานะครับเอาอย่างนี้ผมถามอีกครั้งหนึ่ง ครับ พรรคประชาชนแค่รอประกาศเท่านั้นใช่ไหมครับว่าจะส่งใครลงสมัครผู้ว่ากทม อ๋อใช่ถ้าอย่างนั้นใช่ครับ ผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ โอ้ตอบยากเอาว่าอย่างนี้ ตอบยากเหรอ แต่อย่างนี้ฮะเราก็มีแคนดิเดตและแคนดิเดตเนี่ยเราก็พิจารณาทั้งตัวแคนดิเดตผู้ว่าแล้วก็คณะทำงาน อ๋อมีคณะด้วยอ่ะ ด้วย เพราะว่าต้องยอมรับว่า ครับ งานกรุงเทพมหานครเนี่ยลำพังแค่ผู้ว่าคนเดียวเนี่ยนะครับอันเนี้ยอาจจะไม่ได้ ก็มีทั้งตัวผู้ว่านะครับตัวคณะทำงานนะครับ แล้วก็รวมทั้งนโยบายที่ ครับ มันมาจากอะไรล่ะแรงบันดาลใจของเขาเอง แล้วก็เดี๋ยวผนวกกับทีมนโยบายของพรรคมันก็มีกระบวนการในการเตรียมการ เมื่อกี้นี้ไม่ใช่เสียงโทรศัพท์คุณใช่ไหม ไม่ใช่ ผมนึกว่าคุณนัทพงศ์โทรมาบอก ไม่ใช่ เฮ้ยอย่าหลุดนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะไม่ใช่อ๋อของดรมาริกา ใช่ครับ เขาโทรมาว่าไงเฮ้ยเห็นไวรัลยังภาพไวรัลเอาขึ้นมาหน่อยเนี่ยดรมาริกาจะตอบยังไงเอาภาพไวรัลขึ้นมาหน่อยที่เขาแชร์กันบนโลกออนไลน์ โอ้ย วันนั้นใครเชียร์ส้มกูจะด่ามันให้หมด พอมาวันนี้ลงผู้ว่าต้องยิ้มแบบแห้งหรือเปล่าเพราะว่า อย่าลืมนะ 33เขตเป็นสส อย่าลืมนะ 33 เขตเป็นสสก็จริง แต่ขณะเดียวกันเนี่ยกรณีของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้อิงอยู่กับการได้สสเขตจนมากจนเกินควร แล้วคนที่เลือกเนี่ยคุณวิโรจน์รู้นี่คะแนนน่ะล้านกว่าถูกไหมฮะแต่ละเขตรวมกันเนี่ยจากนั้นล้านกว่า แต่คนที่ไม่เลือกน่ะ3 ล้านกว่า คะแนนที่ไม่ได้เลือกอ่ะไม่ได้เลือกส้มแต่ว่าโอเคคะแนนมันกระจายไป7 พรรคอ่ะ ครับ ถ้าเกิดคิดแบบนี้นะถ้าเกิดคิดแบบเกมการเมืองแบบนี้นะสัดส่วนแบบนี้นะแต่ขณะเดียวกันก็อย่างที่บอกแหละว่า ถ้าเราจะให้เกียรติคนกทมเนี่ยส่วนใหญ่กทมเขาจะแยกแยะระหว่างการเลือกพ่อเมืองหรือแม่เมืองกับเรื่องของการเลือกสสเพื่อที่จะไปโหวตนายกรัฐมนตรีเพราะจะไม่เขาจะคนละแบบกันเพราะฉะนั้นก็อย่างกรณีเนี้ย แล้วภาพนี้ออกมาเอาเนี่ยภาพไวรัลที่เขาแชร์กันอยู่ แล้วมันเสียหายตรงไหนอะมันก็ไม่ได้เสียหายเนี่ยฉันก็ฟาดจริงๆอะทำไมอะก็ไม่ได้เสียหายก็ทำผิดก็ฟาดก็ใช่ก็เวลาพูดอะไรแล้วมันขัดกฎหมายขัดกติกาขัดนั่นขัดนี่ฉันก็ฟาดทุกวันนี้ฉันก็ฟาดนะฉันก็ไปธรรมดาพอถามตรงไป ไม่ ตรง ใช่ มา ไปเจาะจงฟาดแค่ส้ม ไม่ได้ เดียว เจาะจงว่าทราบแค่ฟ้นนอกนั้นเนี่ยอะเรื่องอื่นๆฉันก็ฟาดเหมือนกัน
พรรคอื่นก็ฟาด ก็ฟาดมาแล้วไงเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าการเป็นนักวิจารณ์เนี่ยเราก็ต้องให้เสรีภาพในการที่เขาจะถูกวิจารณ์ใช่ไหมและต่อไปฉันเป็นผู้ว่าเดี๋ยวคุณก็วิจารณ์ฉันได้นี่ก็ไม่เป็นไรนี่บุคคลสาธารณะก็วิจารณ์ได้แต่วิจารณ์อยู่ภายใต้ของขอบเขตและกติกา อย่างนี้สมมตินิดเดียวสั้นๆถ้า ค่ะ สมมติเกิดได้เป็นผู้ว่าเนี่ย ค่ะ แล้วที่ขายของไลฟ์ขายของพวกอินฟลู ค่ะ พวกนักวิเคราะห์ก็ทำไม่ได้แล้วสิ เดี๋ยวก็จ้างคุณทินไปอินฟูแทน โอ้โหผมไม่มีความสามารถเท่าคุณในการไลฟ์ขายของ ก็จริง ๆ แล้วธุรกิจของเราเนี่ยมันไปได้แล้วค่ะ มันเป็นระบบแบบเขาเรียกว่าแพลตฟอร์มอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ไปของมันเรื่อยๆ โอเค เงินอยู่บนคลาวด์อากาศเขาก็สอยไป แล้วทีมงานมีทำแทนไงไม่มีเราเขาก็ วางระบบเรียบร้อยว างระบบเรียบร้อย แล้วคุณเลื่อนเห็นโพสต์เมื่อกี้นี้ที่เขาไวรัลกันอยู่เนี่ย รู้สึกไง แล้วนั่งตรงข้ามคนที่เขาบอกว่าใครเชียร์ส้มเนี่ยจะด่าให้ห มัน ม ก็ ด เป็นบทบาทของพี่ติ่งอยู่แล้วแหละแต่เราก็เข้าใจ ไม่ได้ คืออย่างนี้แต่ผม ไม่ได้ นิ บาดหมาง ง กันนะ มันก็เป็นบทบาทของคอมเมนเตเตอร์เนาะแต่อย่างนี้ครับคือคนที่เขาเลือกพรรคประชาชนเนี่ยหลายคนเนี่ยเขาก็ยังวิพากษ์วิจารณ์พรรคเลย ดังนั้นเนี่ยแล้วในหลายกรณีเนี่ยตอนผู้ว่าเขาก็เลือกอาจารย์ชัดชาติ แต่ตอนสสเขาก็เลือกพรรคก้าวไกลนะครับบางคนเลือกพรรคก้าวไกล ก็มาเลือกพรรคประชาชนต่ออหรือบางคนเคยเลือกพรรคก้าวไกล ก็อาจจะงอนไม่เลือกเราแล้ว ซึ่งจริงๆเนี่ยมันตอบไม่ได้หรอกครับว่าคนที่เลือกพรรคประชาชนเนี่ยจะต้องเป็นพวกเดียวกับพรรคประชาชนน่ะคือประชาชนก็ยังคงเป็นประชาชนยังเป็นผู้เลือกอยู่นะอาจจะเลือกเหมือนเดิมเลือกแตกต่างไปจากเดิม ซึ่งในมุมของพรรคประชาชนก็ต้องพยายามทำอย่างดีที่สุดเพื่อให้รักษาฐานคะแนนเก่าถูกไหมแล้วอย่างพี่ติ่งเองก็ในฐานะที่จะมาลงเลือกตั้งก็ต้องผลิตนโยบายเพื่อจะดึงอาจจะรวมทั้งคนที่เคยเลือกพรรคประชาชนด้วยนะครับให้เป็นเลือกพี่ติ่งเนาะซึ่งมันก็เป็นการแข่งขันในระบอบประชาธิปไตยนะ แฟร์ๆ นะแล้วก็จริงๆเนี่ยผมพูดตรงๆนะผมว่าถูกตำหนิจากคนที่เลือกพรรคประชาชนมากกว่า ซึ่งเนี่ยมันก็เป็นความตั้งใจเพราะว่าเราต้องการให้ประชาชนเป็นเจ้าของพรรคไงงั้นเวลาเราทำไม่ได้ดั่งใจใช่ไหมประชาชนเขาก็มาตำหนิเราใช่ไหมไอ้ตร อัน ง นี้ เนี้ย คือประชาชนเขารู้สึกผิดบังเลยแล้วก็แล้วแต่ที่ตำหนิถูกต้องไหมฮะ ว่าพรรคเรายังทำไม่ อันนั้น ถู น่ะ กทางไม่ได้ดั่งใจอย่างนั้น อันนั้นนะเข้าใจได้ ใช่ แต่พักทะเลาะกันเองเนี่ยสิฮะคนในพักที่มีปัญหากันเองหรือเปล่าตอนนี้ เพราะว่าอย่างล่าสุดเนยนะฮะกรณีเรื่องของคุกคามทางเพศ ก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมา ซึ่งผมจะถามในประเด็นนี้คุณผู้ชมครับ แต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นคุณวิโรจน์เรามาตรงนี้ก่อน ครับ กรณีของผู้กองธรรมนัฐก่อน วันนี้นะฮะเราคาดหวังใช่ไหม ครับ ว่า 10 โมงเช้านะคุณติ่งครับ ค่ะ ว่าท่านผู้กองเนี่ยจะมาโผล่อยู่หน้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อที่จะมาตอบคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เข้าใจว่าตามข่าวท่านร้อยเอกธรรมนัฐท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย ค่ะ ในฐานะที่ท่านเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าทำนะฮะท่านเดินทางกลับมาจากฟินแลนด์นะที่ไปดูแสงเหนือนี่นะครับ ค่ะ กลับมาในช่วงเช้าที่ผ่านมา ปรากฏว่าล่าสุดท่านธรรมนัฐนะฮะเก็บตัวเงียบครับ และไม่ได้มีการแจ้งหมายวาระงานต่อทีมงานแม้แต่คนเดียว เงียบและไม่ได้เดินทางเข้ามาที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตามที่มีการรายงานข่าวก่อนหน้านี้ แม้แต่ท่านอามินยังเครียดเลย เพราะท่านเดินทางมาใช่ไหมท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับ ค่ะ ท่านเดินทางมาที่กระทรวงเกษตร ค่ะ นักข่าวรอกันพึบ ค่ะ แน่นอนเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหม แต่ไม่ได้ ท่านผู้กอง รอ กลับมาแล้ว ใช่ไหม อ่า ก็ต้องเฮ้ยต้องยังไงท่านผู้กองว่ายังไงตกลงจะได้ร่วมรัฐบาลหรือไม่อย่างไร อ่า ปรากฏว่าท่านอามินลงจากรถมา อ่า อยากให้ดูสีหน้านิดนึง ทีมงานมีไหมไปดูสีหน้าท่านนิดนึงนะตอนลงมาจากรถ แล้วท่านให้สัมภาษณ์ว่าอะไร ฟังกันหน่อยฮะ สวัสดีครับท่านอามีนครับท่านธรรมนัฐเข้าไหมครับวันนี้ กำลังติดต่ออยู่ครับ แต่เห็นว่าเมื่อสักครู่ครับได้ครับ เอาตรงไม้ดีกว่ามาตรงไม้ ท่านบอกว่าก็ยังติดต่อท่านธรรมนัฐอยู่นะครับ นี่คือท่านอามินนะฮะมะยูโซะท่านรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะขอบคุณคลิปจากอีเซียมขยี้เกษตรนะฮะอันนี้คือคลิปที่ท่านทางเพจได้ลงเอาไว้นะขอบคุณท่านด้วยนะฮะขออนุญาตท่านนะครับมาเปิดเพราะว่ามันก็เกี่ยวข้องกับสถานการณ์บ้านเมืองณตอนนี้นะครับถ้ากับว่าท่านอามินก็ยังไม่ทราบ ถ้าส่งนี้แล้วคงไม่เข้าแล้วแหละ ตอนนี้ก็4 โมงแล้ว ไม่ รู้จะเข้า ทุกไม่เข้าแล้ววันพรุ่งก็ไม่เข้าเมื่อลืนก็ไม่เข้าแล้วแหละ งั้นฟังความคิดเห็นก่อนที่จะไปขึ้นคุณวิ ถ้า โรจน์ เป็น ทำไม ทรงนี้แสดงว่าไม่เข้าแล้วแหละแล้วก็อีก ทำไม แป๊บหนึงก็เอา ทำไมถึ รง ถ คิดว่าไม่เข้า ของอย่างเดียว ไม่เหรอ เอ้าก็รัฐบาลรักษาการแล้วเดี๋ยวเขาจะตั้งรัฐบาลใหม่แล้ว ถ้าเกิดไม่ได้ร่วมก็ต้องเอาของออก ส่วนใหญ่อะนะ คุณติ่งกำลังมองว่านี่คือรอเก็บของ เราเก็บของแล้ว ออกเลย ไม่ได้ร่วมแน่นอน ไม่เข้าแล้วล่ะ ดูทรงไม่ร่วม ดูทรงไม่ได้ร่วมแล้ว ดูทรงอะนะคะ ไม่เอาแล้ว ไม่ลุ้นแล้วไม่ลุ้นแล้ว ไม่น่าไม่น่าจะมีลุ้นแล้ว อันนี้ดูทรงอะไม่น่าจะได้ แต่ถ้าสมการทางการเมืองตัวเลขคณิตศาสตร์ทางการเมืองพรรคกล้าทำไม่ได้มาร่วมรัฐบาล ค่ะ เท่ากับว่าเพื่อไทย
ก็ไปขี่คอภูมิใจไทยสิฮะ เราก็จินตนาการไปอ่ะปัจจุบันเขาหมอบราบคาบแล้วอ่ะปัจจุบันเนี้ยเขาเคลียร์ถ้าเกิดรายงานข่าวดิฉันตรงปกเนี่ยก็คือว่าเขาเคลียร์กระทรวงกันครบหมดแล้ว ถ้าเกิดเอามาเพิ่มอีก ก็ต้องดึงกระทรวงออกอีก มันก็จะยุ่งเหยิงอีก แล้วตอนนี้น่าจะพักร่วมรัฐบาลรวมแล้วเนี่ยประมาณ300กว่าแล้ว เกินกว่า251ไปจนกระทั่งจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วไม่น่าจะเป็นอย่างอื่นแล้ว แล้วมันไม่อันตรายเหรอคะถ้าสมมติเกิดวันไหนเพื่อไทยแบบว่าอ้าวเฮ้ยปุ๊บยกล้มเลยนะฮะเพราะ74 เสียงจากพรรคเพื่อไทย เขาเอาอยู่ คุณติ่งคิดว่าหมายถึงเขาคือภูมิใจไทยเอาอยู่ ครูใหญ่ภูมิใจไทยเอาอยู่ คุมป๊อกอยู่หมด เอาอยู่ แสดงว่ามีโอกาสที่74 เสียงในนี้อาจจะมีบางคนบางท่าน ยาก ที่พร้อมที่จะย้ายไป ยาก ภูมิใจไทยอย่างนี้เหรอ ยากมาก คือหมายความว่ายากที่พรรค74 เสียงเนี่ยจะออกจากการร่วมเนี่ยณเวลาเนี้ยยาก โอเค หรือแม้กระทั่งอาจารย์บางท่านจินตนาการว่าเป็นไปได้ที่ส้มกับแดงจับมือกันแล้วก็จับเขียวแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยก็ยาก คือเพราะว่าทำไมถึงยากคืออาจารย์ทั้งหลายที่เป็นนักวิจารณ์เราก็เคารพนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนักการเมืองอ้าปากก็เห็นแล้ว คือมองตาก็เห็นแล้วแววตา เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าเขาวิเคราะห์กันแม้กระทั่งแววตาการอ้าปากเลย ว่าใครจะคุมใครอยู่ประมาณอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าทรงนี้ไม่น่าได้ ครับ คุณวิโรจน์คิดไงฮะอันนี้ดรมาริกาพูดชัดเจนว่าไม่น่าจะร่วมแล้ว คือตอนเนี้ยคือที่เคยตกลงกันไว้คร่าวๆเนี่ยมันคือก่อนรู้ผลถูกไหมฮะสมมุติว่าถ้าเกิดภูมิใจไทยเนี่ยสัก150 160 อย่างเงี้ยพรรคกล้าทำก็มีความจำเป็นถูกไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยภูมิใจไทยเนี่ยอยู่ที่193มันทำให้ความจำเป็นของพรรคกล้าทำเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป ถ้ามาดึงมาร่วมเนี่ยจะกลายเป็นรัฐบาล358 เสียง ซึ่งระบบการเมืองเก่าเนาะก็คือมันต้องเกลี่ยคือเทียบเป็นจากตรยางเลยจะมาหารยาวเลยแหละว่าอย่างเงี้ยโอ้โหอย่างงี้เก้าอี้กระทรวงเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงต่างก็ต้องไปหารกันอุตลุดถูกไหมฮะแล้วก็กระทรวงที่คุณธรรมนัฐต้องการเนี่ยก็ภูมิใจไทยก็ไม่ให้ด้วยคือกระทรวงเกษตรเนื่องจากเป็นกระทรวงที่บอกเกรด A แล้วก็ยังสามารถสร้างฐานทางการเมืองได้ด้วย แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยที่ถามว่าทำไมถึงไม่กลัวภูมิใจไทยคือต้องยอมรับครับว่าทั้งภูมิใจไทยทั้งเพื่อไทยเนี่ยถ้าเราไปดูชื่อนักการเมืองเราตัดคำว่าพรรคทิ้งนะหลายคนเนี่ยกวนกลุ่มเดียวกันมาตั้งไหนแต่ไรแล้วนะครับเรียกว่าย้ายโรงเรียนไปย้ายโรงเรียนมาแต่จริงก็เคยอยู่ร่วมโรงเรียนเดียวกันน่ะดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าโดยบารมีนะครับและประสบการณ์ของเจ้าของปราสาทสายฟ้าเนี่ยนะครับ คุณเนวินเนี่ยนะก็น่าจะต่อสายตรงเนี่ยนะครับถึงคนจำนวนไม่น้อยใน 74 ด้วย จึงทำให้มั่นใจตัวเนี่ยเสื้อเนี่ยใส่เสื้อเพื่อไทยถูกไหมแต่ว่าไม่รู้ฟังคำสั่งจากใครแล้วสิถูกไหมถ้าเกิดอยู่ดีเพื่อไทยเนี่ยเอาง่ายๆจำได้ไหมที่บอกว่าคุณยศชนันเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้ก็มีเสียง2 เสียงนะเสียงหนึ่งก็คือร่วมรัฐบาลอีกเสียงหนึ่งบอกว่าไม่ต้องร่วมรัฐบาลถูกไหมแต่เหตุที่ต้องร่วมรัฐบาลก็มีข่าวกระเซ็นกระสายมาบอกว่าถ้าไม่ร่วมรัฐบาลกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะแยกออกไปจะแยกออกไปนะฮะไปภูมิใจไทยไปภูมิใจไทยแสดงว่าอะไรฮะตรงเนี้ยเสียงจำนวนเนี้ยก็ต้องมากเพียงพอที่โน้มน้าวให้เพื่อไทยต้องตัดสินใจอย่างนั้นและถ้าเกิดบลิกพลิ้วไอ้เสียงที่บอกยังไงฉันก็จะอยู่รัฐบาลก็พร้อมที่จะย้ายออกจากรังนะครับเสื้อแดงเนี่ยไปอยู่เสื้อสีน้ำเงินทันทีและตอนนี้มันไม่ต้องย้ายพรรคแล้วแค่ฝากเลี้ยงก็พอฝากเลี้ยงคือคุณไม่ต้องย้ายพรรคคุณก็อยู่พรรคเดิมนั่นแหละแต่ว่ายกมือให้ฉันเพราะรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยเขาเอื้อให้เป็นอย่างนั้นถูกไหมและบางครั้งก็ไม่จำเป็นจะต้องแสดงเด่นชัดก็ได้ถ้าเกิดเป็นวาระที่ไม่ได้สำคัญคุณก็เคารพมติพรรคแต่ถ้าเกิดมีวาระที่สำคัญเช่นอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณก็รอสายโทรศัพท์จากสีน้ำเงินก็แล้วกันเขาเรียกว่าเป็นงูเห่าฝากเลี้ยงก็มีอยู่คุมเครืออย่างนั้นนะครับนี่คืออิทธิฤทธิ์ของรัฐธรรมนูญปี 60 ด้วยแต่เท่ากับว่าผมได้เชื่อว่าผมได้เห็นด้วยกับพี่ติ่งว่าคุณเนวินและคุณอนุทินเอาอยู่แล้ว74 เสียงเนี่ยแสดงว่าคุณวิโรจน์ก็ค่อนข้างมั่นใจว่ายังไงพรรคกล้าทำไม่ได้ร่วมแน่นอนถ้ามาทรงนี้คือไม่ได้ร่วมในครม.อนุทิน 1แน่อันต้องเรียกครม.อนุทิน 2ป่ะหรือ1ใช่ไหมมันครม.อนุทิน 1ต้องอนุทิน 1ของการเลือกตั้งนี้ของสภาชุดนี้ชุดที่27เรียกว่าครม.อนุทิน 1ของสภาชุดที่27แต่คุณอนุทินก็เปิดไมตรีถูกไหมไม่ได้ตัดรอนถูกไหมก็ตรงนั้นก็เอาไว้ค้ำเพื่อไทยทีหนึ่งว่าเฮ้ยฉันยังมีสีเขียวนะแล้วคุณคิดว่าคุณธรรมนัฐจะมีอะไรเซอร์ไพรส์บ้างไหมคุณวิโรจน์เดี๋ยวถามคำถามเดียวกันคิดว่าจะมีไหมคือถ้าเกิดจะมีเซอร์ไพรส์คุณอนุทินยังไม่ตัดรอนเนาะยังมีโอกาสตราบใดที่ยังเปิดโอกาสนะ
ใช่ไหมมันเหมือนความสัมพันธ์แบบ situationship อ่ะเป็นคนคุยอ่ะใช่ไหมก็ยังไม่ได้บอกเลิกแต่ว่ายังไม่ให้สถานะไอ้คนคุยอย่างคุณธรรมนัสก็ไม่กล้าที่จะเหิมเกริมเยอะถูกไหม กล้าจะมาโวยวายเหรอเดี๋ยวจะไม่ได้เป็นคนคุยเดี๋ยวไม่โทรหาเดี๋ยวไม่ไลน์หาแล้วนะแต่อยากได้สถานะรอก่อนแต่ณวันเนี้ยเพื่อไทยเนี่ยถ้าบิดพลิ้วจากสีน้ำเงินเนี่ยกลัวจะเป็นพรรคอกแตกด้วยซ้ำไปเพราะอีกฝ่ายหนึ่งก็จะไปรวมสีน้ำเงินเห็นมาแล้วส่วนสีเขียวก็กักเอาไว้อะเนี่ย คิดว่ายังไงจะมีเซอร์ไพรส์จากท่านธรรมนัสไหม ไม่มีหรอก คืออันที่หนึ่งก็คือไม่ได้ร่วมแน่ๆแล้วตอนนี้ที่ร่วมแน่นอนคือไปร่วมกับคุณวิโรจน์ไงร่วมเป็นฝ่ายค้านไงคือไม่ได้ร่วมรัฐบาลแน่ๆแล้วในอนุทินหนึ่งแต่ขณะเดียวกันส่วนที่บอกว่ากักไว้เผื่ออนุทินสองหมายถึงว่าปรับครม.ดิฉันคิดว่าอนุทินสองก็ยังไม่รู้จะได้ร่วมหรือเปล่าคือเพราะว่าอะไรเพราะว่าดิฉันคิดว่าน่าจะมีหลายเหตุผลและหลายปัจจัยและมีปัจเจกหลายปัจเจกคือหมายถึงว่ามีคนอีกหลายคนที่ให้คำปรึกษากับการตั้งรัฐบาลครั้งนี้เพราะฉะนั้นคิดว่าผู้กองไม่น่าจะได้เข้าร่วมอันนี้เล่าที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าการที่เขาจัดครม.แบบนี้เนี่ยถ้าเขาจะเอาเสียบอีกสักทีมหนึ่งอ่ะก็น่าจะเป็นประชาธิปัตย์มากกว่าจะเป็นผู้กองโอเคอย่างนี้คุณผู้ชมครับน่าจะเป็นประชาธิปัตย์มากกว่าที่จะเป็นพรรคกล้าทำนะครับประเด็นที่1ประเด็นที่2คือก็มีกระแสข่าวบอกว่ามีการทาบทามงูเห่าสีเขียวจากพรรคกล้าทำมาอยู่ภูมิใจไทยทั้ง2ท่านคิดในประเด็นนี้อย่างไรมันจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเพราะท่านธรรมนัสก็ต้องบอกว่าท่านเป็นมือประสาน10 ทิศนะก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยกับการที่จะไปดูดคนจากพรรคกล้าทำมามันไม่ง่ายนะแต่ก็มีข่าวเล่าข่าวลือว่าอาจจะเป็นไปได้พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับยังมีอีกจ้าฟินโดนัทเค้กอบใหม่หอมอร่อยเนื้อนุ่มช็อกข้ามจากหวานใหม่ฟาร์มเฮาส์ช็อกโกพิงค์โดนัทเค้ก อาหารเมนูต้มกับทอดนะครับต้องใช้ไฟที่แรงถึงจะทำให้อาหารอร่อยและสุกทั่วถึงนะครับวันนี้ผมจะมาทำเมนูเหล่านี้นะครับด้วยเตาแก๊สหน้ากระจกจาก Seeker Electric กันครับตัวเตาแก๊สนะครับมีเปลวไฟ2วงนะครับสามารถปรับความแรงได้ตามต้องการนะครับด้วยไฟแรงร้อนเร็ว 4,400 วัตต์ต่อหัวเลยนะครับแถมขารอง5ขาเคลือบอีนาเมลทนความร้อนโครงสร้างเหล็กแข็งแรงทนทานวางหม้อได้มั่นคงแน่นอนครับแค่นี้นะครับก็จะได้เมนูน้ำร้อนๆอย่างต้มยำกุ้งชามนี้แล้วนะครับหรือสำหรับเมนูทอดก็ไม่ต้องห่วงนะครับพวกเมนูที่ใช้ไฟแรงหัวเตาทองเหลืองก็ทนต่อความชื้นน้ำมันและความร้อนสูงไม่เป็นสนิมครับเราก็จะได้ไข่เจียวฟูน่ากินแบบนี้เลยครับเมนูอย่างปลากระพงทอดก็สุกไวทันใจนะครับพวกเมนูทอดอีกหนึ่งปัญหาก็คือเรื่องน้ำมันหน้าเตาเป็นกระจกก็จะทำให้เช็ดทำความสะอาดง่ายสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาเตาแก๊สดีไซน์สวยนะครับเข้ากับบ้านทุกสไตล์นะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับสำหรับเตาแก๊สหน้ากระจกจาก Seeker Electric นะครับสามารถสั่งซื้อสินค้านะครับตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อยแต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seeker Electric กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมอยู่กับดร.มาริกาและก็คุณวิโรจน์นะฮะคุณผู้ชมครับอย่างนี้ฮะถ้าตามรายงานข่าวคุณผู้ชมครับเขากำลังลือกันนะฮะบอกว่าครม.อนุทินในชุดนี้นะฮะคุณผู้ชมครับภูมิใจไทย19ที่นั่ง14กระทรวงเพื่อไทย8ที่นั่งส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นใครอาจจะเป็นคนนอกนะครับซึ่งรายงานความเคลื่อนไหวการจัดตั้งรัฐบาลเริ่มมีความชัดเจนขึ้นหลังมีการหารือแบ่งสรรโควต้าตำแหน่งคณะรัฐมนตรีนะครับคือรองนายกเบื้องต้นนะรองนายกรัฐมนตรีมีทั้งหมด5คนด้วยกันนะครับมีใครบ้างท่านเอกนิตินะฮะนิติธรรมประภาสควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านศรีศักดิ์พวงเกตแก้วควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณสุภจีสุธรรมพันธ์นะฮะควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และท่านบวรศักดิ์อุวันโนส่วนตำแหน่งอย่างที่ผมบอกกระทรวงกลาโหมยังอยู่ระหว่างการพิจารณาบุคคลที่เหมาะสมโดยมีแนวโน้มจะเป็นคนนอกซึ่งคนนอกคนนี้ข่าวรายงานมาว่าอาจจะเป็นคนที่เป็นอักษรย่ออ่าง
ก็ไม่รู้ว่าอ่างนี้เป็นใคร นอกจากนี้ยังมีชื่อของคุณวราวุฒิศิลปะอาชาในกลุ่มบ้านใหญ่สุพรรณบุรีที่ย้ายเข้ามาสนับสนุนรัฐบาลนะฮะซึ่งอยู่ระหว่างการหารือจัดสรรกระทรวงที่เหมาะสม ส่วนพรรคเพื่อไทยคุณผู้ชมครับได้รับโควต้า8รัฐมนตรีคาดว่ากำกับดูแลกระทรวงเกษตรนะนี่กระทรวงเกษตรไปอยู่ที่เพื่อไทยกระทรวงอุดมการศึกษาวิจัยและนวัตกรรมหรืออวนี่นะครับกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงแรงงาน โดยรายชื่อบุคคลที่ถูกจับตามากที่สุดในนี้นะฮะก็คือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รวมถึงคุณประเสริฐจันทรรวงทองและคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรายงานออกมาแบบนี้คุณติ่งเท่ากับว่าไอ้พวกข่าวลงข่าวลือหรือรายงานข่าวเนี่ยมักจะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าข่าวจริงที่มาก่อนเวลาแล้วสุดท้ายมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้น ใช่ค่ะ คิดว่าจะออกมาทรงนี้ไหมโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรไปอยู่เพื่อไทยใกล้เคียงเกษตรเนี่ยถ้าไม่เพื่อไทยก็ภูมิใจไทยนี่แหละและเพื่อไทยไม่น่าจะได้กระทรวงเกษตรอันนี้ที่คิดนะเพราะก็อำนาจการต่อรองก็ไม่ได้มีมากกระทรวงเกษตรภูมิใจไทยจองกฐินเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกระทรวงเกษตรไม่เอาไปให้คนอื่นน่ะก็น่าจะเอาไว้เองก็น่าจะเอาไว้เองน่าจะเป็นกระทรวงอื่นมากกว่าอย่างเช่นกระทรวงสาธารณสุขอะไรอย่างเงี้ยน่าจะไปเป็นของเพื่อไทยคือไอ้เรื่องรายงานข่าวพวกนี้มันก็ใกล้เคียงความจริงแหละแต่ขณะเดียวกันมันอาจจะมีแค่นิดๆหน่อยใช่แต่กระทรวงเกษตรอย่างคุณวิโรจน์เป็นกระทรวงเกรด A ที่ท่านธรรมนัสอยากคงเอาไว้อยู่งบลงทุนเยอะสามารถสร้างฐานมวลชนทางการเมืองได้อันนี้สำคัญไอ้ตรงเนี้ยคือสร้างฐานมวลชนถูกต้องไหมฮะแล้ววิธีการทำการเมืองของพรรคกล้าทำเนี่ยมันเหมือนกับภูมิใจไทยไงภูมิใจไทยก็มักจะใช้ระบบราชการในการเชื่อมกับท้องถิ่นเพื่อสร้างฐานมวลชนทางการเมืองด้วยใช่ไหมอย่างเช่นถามว่าทำไมต้องยึดกระทรวงสาธารณสุขเพราะว่าจะได้คุมสาธารณสุขจังหวัดไงอสมใช่ไหมครับแล้วอสมถูกไหมครับแล้วใช้กลไกของอสมในการเชื่อมไปกับท้องถิ่นแล้วก็มวลชนถูกไหมหรืออย่างเกษตรก็มีเกษตรจังหวัดใช่ไหมมีฐานของกลุ่มผู้ใช้น้ำอีกเห็นไหมฮะมันมีอะไรที่จะเชื่อมไปที่มวลชนหรือเนี่ยงานชนประทานอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะหรือกรณีอะไรล่ะหรือยังมีปศุสัตว์จังหวัดอีกเห็นไหมครับอย่างเงี้ยมันจะสามารถเชื่อมไปที่ตัวมวลชนได้แล้วคิดว่าภูมิใจไทยจะปล่อยกระทรวงนี้ให้กับเพื่อไทยไหมคุณติ่งบอกว่าไม่น่าจะนะถ้าไม่ใช่เพื่อไทยก็เอามาดูเองแหละใช่แต่คุณติ่งคิดว่าน่าจะเอามาดูเองมากกว่าที่จะส่งให้เพื่อไทยไม่อยากให้แน่ๆภูมิใจไทยไม่อยากให้โอเคแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องต่อรองถูกไหมก็ต้องดูเขาเรียกว่าพลังการต่อรองของพรรคเพื่อไทยใช่ไหมเนี่ยว่าจะยังไงถูกไหมแต่ว่าผมว่าถ้าถามว่าภูมิใจไทยอยากดึงเกษตรมาไว้ของตัวผมเห็นด้วยกับพี่ติ่งเขาอยากดึงนะเพราะว่าเป็นกระทรวงที่เขาใช้สร้างฐานมวลชนตามนโยบายภูมิใจแลนด์ของเขามีนโยบายภูมิใจแลนด์นะเวลาเขายึดจังหวัดไหนได้เขาจะแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการที่ทำงานกับเขาหรือว่าทำงานกับเขาอย่างมีความสุขไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาหรือศึกษาธิการจังหวัดสาธารณสุขจังหวัดถูกไหมผู้ว่านายอำเภอปลัดปศุสัตว์จังหวัดเกษตรจังหวัดคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะต้องเป็นเครือข่ายของส่วนภูมิภาคและท้องถิ่นที่ทำงานกับเกือบทุกพรรคเป็นอย่างนั้นแหละทุกพรรคทำแบบนั้นแหละเพราะว่ามันคือประสิทธิภาพของการทำงานที่มันจะไปในทิศทางเดียวกัน direction เดียวกันคือไม่ปล่อยพื้นที่ว่างเลยแต่เขา direction ที่เขาพูดเนี่ยเขาหมายถึงว่าทำการเมืองแฝงกับระบบราชการก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผู้มีอำนาจเนี่ยแต่ละพรรคทุกพรรคพยายามทำแบบนั้นแหละแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็บางทีเนี่ยการใช้อำนาจเนี่ยมันต้องใช้ให้เป็นน่ะปรากฏว่าบางคนเนี่ยเวลาไปจัดคนแบบนั้นแต่ปรากฏใช้อำนาจไม่เป็นก็มีก็คือการจัดคนกับจัดงานเนี่ยมันสำคัญมากเลยเวลาไปแต่งตั้งโยกย้ายอ่ะแต่ทุกพรรคก็แน่นอนก็อยากจะบริหารงานในลักษณะแบบนี้เพื่อประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ดีที่สุดสุดท้ายต้องดูอยู่แล้วแหละสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมครับ bottom line เลยนะประชาชนกินดีอยู่ดีเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเขามีชีวิตที่ดีขึ้นหรือเปล่ามันต้องไปดูตรงนั้นถูกต้องไหมครับไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วก็ฉันวางระบบแบบนี้แต่ประชาชนยังอยู่ยังลำบากอันนี้มันไม่ได้ถูกต้องไหมก็ต้องดูปลายทางว่าอย่างที่คุณทินว่าประชาชนอยู่ในสมการไหมหรือว่าอยู่เพื่อกอบโกยผลประโยชน์ก็อีกเรื่องอันนี้ก็ต้องดูมันก็เป็นดาบสองคมใช่ไหมก็แล้วแต่ว่าทำไปเพื่ออะไรถูกไหมแล้วก็อย่างไรก็ตามเนี่ยการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการก็ต้องอยู่ภายใต้ระบบคุณธรรมด้วยใช่ไหมฮะคุณต้องแต่งตั้งคนที่เหมาะสมถ้าเกิดคุณแต่งตั้งคนที่ไม่เหมาะสมเช่นเอาง่ายๆมุดผู้ว่าแต่ไม่ได้รับการยอมรับจากนายอำเภออย่างเงี้ยก็ทำงานไม่ได้ก็อย่างที่พี่ติ๋งว่าโอเคคือคุณแต่งตั้งได้แหละแต่คนนั้นจะไปทำงานกับข้าราชการคนอื่นๆที่เป็นข้าราชการน้ำดีได้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งแต่มันก็เป็นเวรเป็นกรรมนะถ้าเกิดคุณได้นายไม่ดีข้าราชการก็เหนื่อยก็บางครั้งก็ถูกคุกคามบางครั้งก็แป๊กอีกบางครั้งถูกยกย้ายไปไกลๆก็มีโอเคงั้นผมกลับมาที่เรื่องของงูเห่ากันหน่อยนะฮะก็มีรายงานข่าวมีกระแสข่าวบอกว่า
อาจจะมีการทาบทามนะครับสสพรรคกล้าทำข้ามขั้วบางส่วนนะไม่ใช่ทุกท่านนะ ค่ะ เข้าไปสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยในการจัดตั้งรัฐบาล ค่ะ ทั้งสองท่านคิดว่าเราจะเห็นภาพนี้ไหมงูเห่าสีเขียวจากพรรคกล้าทำคุณติงก่อน คิดว่าเกินจำเป็น ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเพราะอนาบริสตอนนี้เสียงครบแล้ว แล้วก็แค่ควบคุมจำนวนเสียง 300 กว่าเสียงไปประชุมอ่ะแค่นี้ก็ครบแล้วผ่านกฎหมายทำอะไรได้ง่ายแล้ว ก็เลยไม่จำเป็น แต่ขณะเดียวกันใช่อันหนึ่งมันเกินจำเป็น เพราะถ้าเกิดเอามาก็ต้องให้โควต้าตำแหน่งอีก เพราะก็ขนาดถ้าเกิดจะเอามาแค่นี้เอามาทั้งพักไม่ดีกว่าเหรอ ฮะ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าอันที่หนึ่งเกินจำเป็น อันที่สองมีการขยับเรื่องนี้ไหมมีทำไมล่ะ เพราะว่าไอคนที่เป็นหัวหน้าบ้านใหญ่ของแต่ละที่ที่คุณผู้กองไปเอามาตั้งแต่ต้นน่ะไปเอาจังหวัดนั้นมาไปเอาจังหวัดนี้มา พวกนั้นเขาก็อยากได้ตำแหน่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็มันก็มีดีลที่เป็นแบบนอกการคอนโทรลของผู้กองมันก็มีเพราะแต่ละคนเนี่ยที่ย้ายเข้าไปหา ก็มาจากพรรคการเมืองอื่น แล้วก็คุ้นเคยกันดีกับภูมิใจไทยทั้งสิ้นแล เกินความจำเป็นณตอนนี้ ค่ะ แต่อนาคตเราไม่รู้ ตอนนี้คือเกินความจำเป็นคุณวิโรจน์มองไงครับ คืออย่างนี้ครับถ้าเราดูตัวเลขแล้วกันผม ครับ เอาตัวเลขดีกว่า ว่า อย่างภูมิใจไทยตอนเนี้ย193 ใช่ไหมครับบวก ครับ เพื่อไทยเนี่ย 74เพื่อไทย บวกเพื่อไทย74กลายเป็น ครับ 267 สมมุติว่าอย่างนี้ก่อน เราแวงเพื่อไทย 74 เดี๋ยวเราจะขนออกไปสมมตินะ พอไปรวมกับพรรคเล็ก 33 พอเอา 193 มาบวกกับ 33 ก็ 226 อยู่ไม่ได้ หมายความว่าถ้าเพื่อไทยบิดพริ้วนะ เล่นเกมในสภาปุ๊บนะหมายถึงว่า อยู่ไม่ได้ ต้นเนี่ยไม่ทำหรอกแต่อยู่กันไปสักพักหนึ่งเนี่ยไม่แน่ คราวนี้ 226 อยู่ไม่ได้ ดังนั้นจะต้องมีการติดต่อ ผมเรียกว่างูเห่าฝากเลี้ยงแล้วกัน คือไม่ต้องร่วมครม.แต่ฝากไว้อยู่ที่พักนั่นแหละ อาจจะผมพูดตรงๆนะครับ อาจจะทั้งสีเขียวสีแดง สีส้ม ทุกสีเอาหมดอ่ะก็ความต้องการก็สัก 24 เป็นอย่างน้อย ถ้าเกิดคุณได้งูเห่าฝากเลี้ยงเอาไว้ 24 คือคุณไม่ต้องย้ายพักอยู่เนียนๆเผื่ออะไรฮะเผื่อมาผสมกับ 226 ยังได้ 250 แต่ในทางปฏิบัติก็คืออาจจะต้องการงูเห่าฝากเลี้ยงสัก 30 เพื่อจะได้ต่อรองกับเพื่อไทยเพื่อทำให้คือในแวดวงการเมืองมันรู้ว่าไอ้คุณมีงูเห่าฝากเลี้ยงไว้กี่ตัว ซึ่งงูเห่าฝากเลี้ยงอาจจะมีงูเห่าสีแดงด้วยก็ได้นะคือเวลามติพักบอกให้ไป 74 มันไม่ไปหมดไงอย่างเงี้ยแต่รวมๆไปแล้วเนี่ยต้องการวางสัก 30 ตัว ไม่ต้องร่วมครม.แต่ว่า อาจจะมีลักษณะ การจัดสรรงบประมาณไปที่จังหวัดคุณอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวดูแลในเรื่องงบประมาณให้ซึ่งเราก็รู้ใช่ไหมมันก็มีกระบวนการในการหากินหาผลประโยชน์จากงบประมาณจากผู้รับเหมาเงินทอนใช่ไหมมันก็จะให้รูปแบบนี้ แล้วฝักเลี้ยงที่เสื้อส้มมีไหม เราก็ภาวนาว่าอย่าให้มี แล้วก็พยายามที่จะจัดการให้ไม่มี แต่อย่างเงี้ยผลประโยชน์อ่ะ ก็อย่าง มันไม่เข้า คุณมือทุกสีเลยนะ ผมก็เลยยอมรับไง ถ้าเขาพูดบอกมีสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินสีฟ้า แต่ถ้าไม่พูดสีส้มเนี่ยผมแย้งนะแต่วันนี้เขาพูดไงว่าอาจจะมีสีส้มด้วยเพราะฉะนั้นให้ความเป็นธรรม วันนี้เราก็เป็นคอมเมนเตอร์เราก็ต้องเราก็ต้องเอาความเป็นกลางเข้าว่า โอเค ใช่ไหม อย่างนี้นะคุณผู้ชมครับ คือเราก็ทราบแหละว่านักการเมืองทุกท่านที่เข้าลงสนามเนี่ยคือต้องการเป็นรัฐบาลแหละต้องการเป็นรัฐบาลเพื่ออะไรเพื่อที่จะขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ เพื่อประโยชน์ของประเทศชาตินะครับนี่คือเป็นหลักก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคกล้าทำเองก็อยากจะเป็นรัฐบาล แล้วก็มีคนที่ลงพื้นที่แล้วก็ไปบอกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าเนี่ยรอบนี้ผมเคลียร์ตัวเองให้จบนะถ้าผมเสร็จรอบนี้รอบหน้า ผมได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว คนที่พูดประโยคนี้ก็คือคุณชนภัทรนาคสั่วครับของพรรคกล้าทำสสสงขลาวันนั้นเขาพูดไว้อะไร เราเปิดนิดนึงฮะสั้นๆ ฟังครับ เคลียร์ตัวเองให้จบแล้วก็ให้ถ้าผมเสร็จรอบหน้าผมได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว แล้วก็สัญญาว่าจะทำงานอยู่กับชาวบ้านอย่างนี้ตลอดไปจะอยู่ใกล้ชิดกับทุกคนตลอดไปไม่ทิ้ง แล้วก็ถ้าได้ไปสมัยหน้าก็รับปากว่าก็จะยังทำงานแบบนี้แหละ เพราะมันสนุกไปแล้วตอนนี้ มันมีความสุขที่ได้เที่ยวไปนู่นทีนี่ทีได้ครับขอบคุณทุกคนมากครับ คุณผู้ชมครับถ้าพรรคกล้าทำไปเป็นฝ่ายค้านจริง แล้วสสที่เคยอยู่ขั้วของรัฐบาลโดยเฉพาะในพรรคกล้าทำเนี่ยเขาจะทนกันไหวหรือไม่ นี่คือคำถามที่คุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้นะครับเทโรดิจิทัลใน YouTube นะ Facebook ถกไม่เถียงไปต่อกันในออนไลน์นะครับและยังมีประเด็นนะครับว่าความเป็นไปได้พรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนพรรคกล้าทำจับขั้วตั้งรัฐบาลเลยหมอเก่งวายโยบอกว่าเป็นไปไม่ได้คุณวิโรจน์คิดอย่างไรคุณติ่งคิดอย่างไรเจอกันในออนไลน์ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
by Jam มีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Androidอยากมีบ้าง ฝ่ายค้านเนี่ยโดยเฉพาะคุณวิโรจน์นะเขาต้องมีข้อมูลเด็ดๆมาแน่นอนเลยแล้วอาจจะโกรธแค้นหรือเปล่าไม่แน่ใจคุณผู้ชมต้องรอติดตามนะรอติดตามตอนนี้ทีมงานของผมก็อยู่ในระหว่างจัดของนะครับอยู่ในระหว่างการจัดของคุณผู้ชมครับมีคนบอกพิธีกรน่าเบื่อขออภัยที่ทำให้น่าเบื่อผมจะพยายามให้มันไม่สนุกนะครับเรามาเต้นกันดีกว่าเรามาเต้นกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราวิเคราะห์กันตามเนื้อผ้ากันต่อไปนะครับโอเค มีคนบอกว่าดร.มาริกาวันนี้มาเบาจังปากทำไมปากไม่แจ๋วหน่อยอะก็ขึ้นอยู่กับพิธีกรสิเราก็ต้องให้เกียรติผู้ร่วมรายการเดี๋ยวจะมีคนเบื่อผมอีก ผู้ร่วมรายการค่ะท่านผู้ชมให้เกียรติกันเราไม่ได้นั่งพูดคนเดียวถ้าเกิด TikTok นั่งพูดคนเดียวก็ต้องแจ๋วนิดนึงถ้าไม่แจ๋วใครจะดูล่ะนั่นไงก็เธอก็ดูเพราะว่ามันปักแจ๋วใช่ไหมล่ะนี่ครับคุณทินดื่มกาแฟเย็นๆนอนหลับด้วยเหรอครับเอางี้เลยไหมออกจากรายการขึ้นรถหลับเลยเหนื่อยกาแฟไม่เคยช่วยอะไรกาแฟทำให้แค่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราดื่มกาแฟแล้วเว้ยคุณไม่รู้สึกผมไม่รู้สึกผมนอนหลับใช่ไหมรอให้ดื่มกาแฟก็หลับใช่ไหมเฮ้ยจริงคล้ายๆกันเลยเนาะไม่มีความรู้สึกว่าคาเฟอีนจะทำให้ผมนอนด้วยไม่มีความรู้สึกแต่ว่ามีบางคนเป็นใช่ก็มีบางคนเป็นนะคือแบบกินชากินกาแฟมีคาเฟอีนแล้วเขาจะแบบรู้สึกตื่นนะครับอ้าวคุณผู้ชมครับก็โหวตกันเข้ามาหน่อยนะฮะเราถามท่านนะครับทีมงานพร้อมยังพร้อมยังมีคอมเมนต์หนึ่งบอกมอลลี่รู้จริงตรงไหนมั่วตลอดมั่วเรื่องอะไรล่ะใครจะไปมั่วล่ะใครจะไปมั่วได้ในยุคหน้าพี่ทินเนี่ยนี่ดูสิดูหน้าคุณวิโรจน์เนี่ยใครจะไปมั่วล่ะก็เรื่องจริงทั้งนั้นน่ะอันไหนไม่จริงวงเล็บเลยไม่เม้นอะไรแต่ละเม้นเสรีภาพเสรีภาพเสรีภาพรู้ไหมผมพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับมาทีมงานมีคนบอกว่าป้าติ่งกลัววิโรจน์สวนกลับไงใครเขามานั่งสวนกันล่ะเขาต้องเกรงใจพิธีกรสิเราเป็นนักวิเคราะห์ใจเย็นเราเป็นนักวิเคราะห์ร่วมกันกลับเข้ามาในช่วงออนไลน์ของถกไปเถียงนะครับผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับช่วยเขาได้ยินหมดเลยฮะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและอย่าลืมนะฮะเราถามท่านนะโหวตกันเข้ามาหน่อยถามท่านว่าในใจลึกๆของคุณนะฮะอยากให้กล้าทำเป็นฝ่ายไหนนะฮะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลคุณผู้ชมก็โหวตกันเข้ามาให้เราหน่อยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับประมาณ 7,000 โหวตแล้วตอนนี้นะฮะคุณทินช่วยต้อนคุณวิโรจน์ให้เหมือนตอนต้อนไอติมหน่อยต้อนประเด็นไหนไม่รู้เนี่ยไม่เราต้องถามว่าต้อนประเด็นไหนต้อนประเด็นอะไรถ้าต้อนประเด็นเรื่องของอะไรนะเก็บเลเซอร์ไอดีมันจบไปแล้วเพราะว่าเขาคุณไอติมตอบไปแล้วแต่ถ้าสมมติให้ผมต้อนคุณเรื่องอะไรเดียคุณวิโรจน์คุณโดนแน่นอนเรื่องของภายในพรรคคุณดูเม้นนี้เรื่องของภายในพรรคป้ามาเรียกฉันป้าเนี่ยเธอต้องเรียกคุณวิโรจน์ว่าลุงด้วยนะนี่ฉันใกล้ๆนะรุ่นกันเดียวกันนะหรือน้าก็พอเพราะผมหยุดเรียกฉันป้าเดี๋ยวนี้เพราะผมเรียกพี่ติ่งว่าพี่ติ่งเธอต้องหยุดเรียกฉันป้าเดี๋ยวนี้เม้นไหนเนี่ยเม้นไหนเนี่ยเธอหยุดเรียกฉันป้าเดี๋ยวนี้โอ้ถ้าเป็นช่องพี่ติ่งนี่บล็อกแล้ววิจารณ์อื่นได้เรียกป้านี่บล็อกเลยวิจารณ์อะไรได้หมดเลยจะด่าฉันยังไงก็ได้เรียกป้านี่บล็อกเลยเคืองนะเรียกป้านี่เคืองนะมาพูดคุยกันต่อกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมต่อเนื่องจากทีวีนะฮะประเด็นท้ายๆที่เราจบในช่วงของทีวีแล้วจะมาพูดคุยกันต่อก็คือกรณีของสสของพรรค
กล้าทำที่เคยอยู่ขั้วรัฐบาล แล้วก็เหมือนลงไปพื้นที่ แล้วก็ไปบอกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะว่าผมขอเคลียร์ตัวเองก็คือคุณชนพัฒน์นาคส่วนนะฮะบอกเคลียร์ตัวเองเรียบร้อยจบแล้วเนี่ยสมัยหน้าคือรอบหน้าเนี่ยผมเป็นรัฐมนตรีแน่ ครับ ๆแต่ถ้ามากรณีนี้นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้100%ชัดเจนนะครับแต่มันค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ว่าพรรคกล้าทำไม่ได้ร่วมรัฐบาลนั่นหมายความว่าก็จะไม่ได้เป็นรัฐบาลถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลแบบนี้ถามตรงๆคนที่เคยเป็นขั้วรัฐบาลแล้วเขาจะทนไหวไหมในการ เขาต้องทน ใช่เขาต้องทนนะแต่ว่า เขาไม่ใช่ว่าจะทนไหวไหมเขาต้องทน แล้วจะไปยังไงต่อก็ต้องทำหน้าที่ ก็เป็นฝ่ายค้านทำหน้าที่ฝ่ายค้านไงก็ปัญหาในสภาก็เยอะแยะ ก็ทุก8 โมงก็ตื่นให้ทันใครตื่นสายก็ต้องตื่นให้ทันใครตื่นเที่ยงก็ต้องตื่น8 โมงเพราะว่าต้องไปเข้าคิวกระทู้ไงยังไงฉันน่ะเข้าคิวไปกระทู้เนี่ยแย่งเวลากันประจำอ่ะฉันเข้าคิว8 โมงตลอดเลยขึ้นนู่น9 โมงก็ต้องขยันในการ ต้องขยันในการทำหน้าที่เพราะว่าปัญหาประชาชนเขาให้กระทู้ละ2 นาทีเองอ่ะได้ไหมเวลาพูดอ่ะปัญหาทั่วประเทศแล้วก็ส่งประธานก็ส่งไปที่หน่วยงานต่างๆอ่ะปัญหาจากสภาในฐานะที่เป็นฝ่ายค้านมาก่อนแล้วกำลังจะเป็นฝ่ายค้านเราจะแนะนำอะไรคนที่เคยอยู่ภาคขั้วรัฐบาลแล้วต้องมาเป็น คือ ขั้ว อย่าง ฝ่าย นี้ ค้า ครั น บความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมันไม่ได้เป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะการเป็นสสมันมีอำนาจหน้าที่เท่ากันนะครับเพียงแต่ว่าคนที่เป็นสสแล้วลืมอาชีพสสลืมหน้าที่สสวันไม่อยู่ในสภาเดินเข้ากระทรวงไปตามรัฐมนตรีไอ้แบบเนี้ยจะเดือดร้อนจนกระทั่งว่าอะไรวะคุณไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจระบบไม่ได้เข้าใจขั้นตอนการทำงานของความเป็นสสในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเลยนึกภาพเนี้ยปรากฏว่าอะไรพอคุณเดินตามรัฐมนตรีหิ้วกระเป๋าตามรัฐมนตรีคุณใช้วิธีแบบบายพาสโทรไปหาเลขารัฐมนตรีช่วยตรงนี้หน่อยช่วยตรงนี้หน่อยคือจนคุณเคยตัวจนคุณรู้สึกว่าพอคุณกลับมาเป็นสสเนี่ยซึ่งจริงๆมันก็มีอำนาจหน้าที่ของมันนะแต่คุณทำงานนั้นไม่เป็นแล้วไงดังนั้นผมคิดว่ามันต้องเลิกแล้ววันนี้คุณเป็นสสไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลคุณก็ทำหน้าที่ของสสไปซึ่งผมยืนยันว่าทำงานได้นะฮะเพียงแต่ว่าคุณเดินตามถือกระเป๋าเจมส์บอนด์เดินตามรัฐมนตรีสักเคยไงจนคุณทำหน้าที่สสไม่เป็นละจริงๆหน้าที่สสเนี่ยคือการผลักดันออกกฎหมายจริงๆสส1 คนสามารถที่จะมีผู้สนับสนุนซึ่งเป็นสสด้วยกันเซ็นร่วมเนี่ยประมาณ21 คนจากนั้นปุ๊บก็สามารถเสนอกฎหมายได้เลยมันเร็วกว่าการที่จะต้องล่ารายชื่อประชาชนไปเสนอกฎหมายแต่ว่าเวลาเสนอกฎหมายเสร็จเนี่ยกฎหมายฉบับนั้นก็ต้องไปผ่านขั้นตอนของกระบวนการกรรมาธิการอะไรต่างๆปุ๊บก็เอาเข้ามาปุ๊บก็สามารถที่จะระดมสมาชิกเนี่ยเพื่อโหวตผ่านกฎหมายนั้นๆได้โดยเฉพาะถ้าเกิดสสที่อยู่ในสภานานๆเนี่ยและปรากฏว่าเขาไม่เคยเสนอกฎหมายเลยเนี่ยดิฉันว่ามันไม่ได้เรื่องและขณะเดียวกันเนี่ยบางคนเป็นสสมาเป็นคือจะตลอดอายุไขอ่ะแต่กฎหมายไม่เคยผ่านหรือไม่เคยเขียนกฎหมายผ่านเพื่อเอาไปไว้ในหรืออาจจะไม่รู้ขั้นตอนด้วยซ้ำไปไม่รู้ขั้นตอนด้วยซ้ำไปแล้วก็มัวแต่คือยกมือโหวตรัฐมนตรีอย่างเดียวมีหน้าที่ยกมือเขาเรียกว่าสภาฝักถั่วยกมืออย่างเดียวนั่นน่ะไม่รู้หน้าที่สสจริงๆสสเข้าไปไม่ได้มีหน้าที่ยกมือให้กับคนอื่นอย่างเดียวแต่มีหน้าที่ในการดีเฟนต์ปัญหาให้กับประชาชนอันที่1ละอันที่2มีหน้าที่อยู่ในกรรมาธิการในการที่จะศึกษาปัญหาประชาชนและดึงเข้าร่วมในกรรมาธิการและกรรมาธิการมีอำนาจมากประธานกรรมาธิการเนี่ยปกติแล้วเวลาพรรคการเมืองเวลาเขาจะจัดสรรตำแหน่งกันนะบางคนไปเป็นรัฐมนตรีนะสมัยต่อไปเป็นประธานกรรมาธิการบางคนเนี่ยเป็นประธานกรรมาธิการสมัยหนึ่งแล้วเนี่ยพอสมัยหน้าเนี่ยก็จะไปเป็นรัฐมนตรีได้ละอย่างนี้เป็นต้นอ่ะเพราะว่าประธานกรรมาธิการอำนาจการสอบเรียกสำคัญมากแล้วมันสามารถในการที่จะมีการดึงพวกแบบข้าราชการร้านรวงต่างๆเนี่ยเข้าไปรีพอร์ตในขั้นตอนกรรมาธิการเพื่อแก้ปัญหาประชาชนได้ด้วยอ่ะเนี่ยพวกเนี้ยบางทีสสที่พี่เห็นอ่ะแต่โอเคอย่างคุณวิโรจน์และพวกสสน้องๆที่เคยอยู่ในกรรมาธิการเดียวกันของพรรคนี้จริงๆเขาก็โอเคตอนที่เขาเป็นสสเขาก็ทำหน้าที่กันดีแต่ว่าแค่เขายังไม่เคยมีประสบการณ์การเป็นรัฐบาลแค่นั้นเองแต่ว่าเนี่ยหลักๆแล้วตอนที่พี่อยู่อ่ะพี่ก็เขียน3 ฉบับอยู่5 เดือนนะเขียนกฎหมาย3 ฉบับแต่พอว่าเขียนไปปุ๊บปรากฏว่ากลไกผ่านขั้นตอนเลขาสภาแล้วบรรจุแล้วอะไรแล้วแต่ว่ามันยุบสภาซะก่อนแล้วกฎหมายเราไม่ได้เข้าสู่กรรมาธิการจริงๆแล้วสสรุ่นพี่นะครับจริงๆสสรุ่นพี่ว่าจะเป็นของพรรคประชาธิปัตย์ก็ดีนะครับหรือพรรคเพื่อไทยก็ดีจริงหลายพรรคแหละฮะก็จะเข้าใจหน้าที่และบทบาทของสสเป็นอย่างดีเอางี้ยกได้อย่างง่ายๆครับคือผมเคยบอกว่าทำไมผมคุยกับสสเก่าๆคนนึงแล้วกันหลายสมัยแล้วเฮ้ยทำไมพี่ไม่อภิปรายเลยเรื่องนี้เขาบอกจะอภิปรายไม่เสียเวลาโทรศัพท์ใช้คอนเน็กชันจะเอาเรื่องเข้ากรรมาธิการทำไมใช้คอนเน็กชันพี่สสเนี่ยเป็นอาชีพที่มี
หน้าที่ที่สำคัญมากคือเป็นอาชีพที่เขียนกระทู้ถามให้ตอบในราชกิจจานุเบกษาให้รัฐมนตรีเนี่ยตอบในราชกิจจานุเบกษาได้คือเขียนหนังสือร้องเรียนตรงถึงรัฐมนตรีได้เลยนะจะทำไมจะเขียนหนังสือราชการทำไมโทรก็ได้ connection ใช้ connection จนผมรู้สึกว่าหน้าที่มันมี ดังนั้นเนี่ยผมง่ายๆเลยครับไม่ต้องมาดูแบบใครดูจากสสรุ่นพี่กันผมพูดตรงๆเวลาผมเรียนรู้จากสสเนี่ยผมก็เรียนจากรู้จากสสรุ่นพี่ก็หลายพรรคนะผมก็ไม่ปฏิเสธว่าผมก็เรียนรู้จากสสรุ่นพี่จากพรรคเพื่อไทยจากพรรคประชาธิปัตย์อย่างพี่สาธิตวงศ์หนองเตยอย่างเงี้ยแล้วก็เคยคุยถูกไหมฮะอย่างพี่เทพไทยก็เคยสอนผมใช่ไหมอย่างพี่อ๋อยจตุรนต์ผมก็เคยไปนั่งพูดคุยอย่างเงี้ยคือเราก็เรียนรู้จากสสที่เขารู้หน้าที่สสสิถูกไหมแต่ว่าไม่ใช่ว่าถือกระเป๋าเจมส์บอนด์ตามรัฐมนตรีแล้วอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วคุณจะเหลือศักดิ์ศรีอะไรเพราะการเป็นสสมันคุณต้องพร้อมเป็นทั้งสสฝากรัฐบาลแล้วเป็นสสฝ่ายค้านไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยพอเป็นสสฝ่ายค้านทำงานไม่เป็นแต่คุณกินเงินเดือนนะอันนี้ก็น่าคิดนะคุณผู้ชมแล้วส่วนคุณผู้ชมที่คอมเมนต์เข้ามาไม่ใช่ผมไม่เห็นนะผมเห็นนะฮะเรียกป้าอันนี้เขาหยอกว่าเรียกป้าเพราะว่าเขาให้เกียรตินะเขาบอกนี่คือเป็นพี่สาวพ่อเลยนะพี่สาวพ่อลองป้องสิเรียกป้องนุ่นโอเคมันมีเม้นหนึ่งเนี่ยมาริกาเนี่ยมรกมันชอบมรกพอมรกเนี่ยIO เนี่ย information operation เนี่ยเดี๋ยวน่าจะสเปกตรัมซีเนี่ยเดี๋ยวฉันแปลงตัวเป็นแก้วตาแก้วใจนะเดี๋ยวก่อนถ้าเก่งจริงทำไมไม่มีพรรคไหนเขาลาออกมาไหมเขาลาออกจากพรรคการเมืองมาเคยอยู่ประชาธิปัตย์เขาลาออกมาไหมเขาลาออกมาทำธุรกิจแล้วก็เขาจีบเป็นหลายพรรคแต่เขาไม่ไปไหมเขาไม่อยากเดินตามก้นใครเขาพูดอยู่นี่ไงสบายเขารักหลอกจึงหยอกเล่นนะครับก็ถือว่าหยอกอยากให้แล้วเขาบอกว่าร ายการพื้นไม่แล้วเขาบอกว่าเรา3คนเจนเดียวกันเจนเดียวกันเราก็ไม่ได้ห่างกันอะไรมากมายนะครับเพราะฉันเรียกพี่ติ่งป้ามันกระทบเรา2คนด้วยต้องเรียก2คนนี้ลุงด้วยนะเรียกเราลุงก็กระทบป้าด้วยหยอกเล่นนะฮะแต่อยากให้ฟังเนื้อหาที่ท่าน2ท่านวิเคราะห์แล้วก็ลองดูนะฮะว่าถูกผิดอย่างไรคุณผู้ชมลองไปตัดสินดูนะฮะคุณผู้ชมแต่ที่แน่ๆมีท่านหนึ่งที่แสดงท่าทีที่อาจจะเป็นการวางตัวที่ค่อนข้างเฉลียวฉลาดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่บาลานซ์ทุกอย่างก็คือคุณอนุทินความหมายคืออะไรไม่ตอบชัดเจนว่าตกลงจะมีกล้าทำหรือไม่กล้าทำคือตรงเนี้ยผมมองนะถ้าผมวิเคราะห์นะเป็นการวางตัวที่ไปบีบทั้งเพื่อไทยและกล้าทำโดยที่ไม่ตอบชัดเจนสักทีว่าตกลงจะร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมข้อที่1ข้อที่2ต้องรอให้กกตรับรองผลก่อนซึ่งกกตตอนนี้รับรองผลไปแล้วใช่ไหมฮะ396เขต396คนใช่ไหมครับทยอยรับรองแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับมูฟคุณอนุทินที่ไม่ตอบสักทีทั้งที่คุณพิพัฒน์ซึ่งเป็นคีย์เพอร์เซนของภูมิใจไทยออกมาพูดบอกก็ตามที่สื่อรายงานแล้วครับว่าน่าจะเป็นตัวเลขแบบนี้นะการจัดตั้งรัฐบาลแต่คุณอนุทินไม่บอกว่าคนดีลคือผมไม่ใช่หรอผมต้องเป็นคนพูดนะแต่เหมือนท่านกำลังวางตัวแบบนี้อันนี้คือแท็กติกของคุณอนุทินที่เพื่อที่จะบีบเพื่อไทยกับกล้าทำหรือเปล่ามองยังไงสั้นๆก็ถ้าพูดตรงๆนะครับก็คือว่าก็กกตก็ยังไม่รับรองเนาะตัวเลขแน่ๆก็ยังไม่รู้เนาะแล้วก็อะไรก็ตามที่มันยังไม่ได้เรียกว่าอะไรชัดเจนคุณก็ห้ามชัดเจนผมว่าผมก็เข้าใจ move ของคุณอนุทินเนาะแล้วก็การท่าทีของคุณอนุทินก็คือไม่ต้องการให้เพื่อไทยหรือว่าพรรคกล้าทำเนี่ยมีอำนาจการต่อรองเหนือกว่าแต่ผมยืนยันว่าในทางปฏิบัติแล้วกันเห็นไหมว่าคุณอนุทินก็พูดกับคุณนฤมลว่าเนี่ยต้องเข้าใจนะว่าต้องรอกกตรับรองก่อนพอกกตรับรองปุ๊บสสก็ต้องยกมือเลือกนายกก่อนแล้วนายกก็ไปฟอร์มครมนะคือไอ้แบบนั้นน่ะคุณนฤมลพินโยศินวัฒน์ท่านก็รู้ว่าเป็นแบบนั้นทฤษฎีมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแหละขั้นตอนนี้แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยลึกๆเนี่ยเขาต้องต่อรองเจรจาต้าอวยกันแล้วว่าใครจะเอากระทรวงไหนถูกไหมแต่คุณไปจับมือกับเพื่อไทยก็แต่ผมก็เข้าใจอีกเพราะมูฟนี้คืออะไรฮะพอจับมือปั๊บ192ปุ๊บ74ปุ๊บมัน267มันเกินครึ่งทันทีมันจะมีน้ำหนักในการต่อรองกับพรรคอื่นทันทีเพราะเกิน250แล้วถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยผมว่ามูฟคุณอนุทินคือมูฟการเมืองชัดเจนแล้วผมมั่นใจว่าลึกๆเนี่ยเขาตกลงกระทรวงกับเพื่อไทยเนี่ยเอาว่าเรียนแบบกกตแล้วกัน 94% กันแล้วกันเหลือแค่ 6% เอาไว้มูฟได้นิดหน่อยเอาไว้ปรับงานให้ขยับนิดหน่อยขยับนิดหน่อยแต่ไม่ได้ไป 94% พูดง่ายๆคือยังไม่แจกการ์ดแต่งงานแต่พิมพ์การ์ดเรียบร้อยแล้วแต่ส่วนคุณธรรมนัสก็เป็นเหมือนคนคุยใจเย็นๆเคยเห็นการ์ดหรือยังไม่เห็นการ์ด
แต่เห็นการ์ดที่โรงพิมพ์แต่เธอเห็นฉันแจกการ์ดหรือยัง ยังใจเย็นเดี๋ยวพิมพ์ใหม่ได้พิมพ์การ์ดพิมพ์ใหม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสภาพตอนนี้คุณธรรมนัสจัดเศร้าอย่างเงี้ยชื่อเจ้าบ่าวชื่อเธอ แต่เจ้าสาวชื่อแรกมันไม่ใช่ชื่อฉันเนี่ยมันชื่อยศชนันน่ะใช่ไหมแล้วทำไมไม่มีชื่อฉันล่ะใจเย็นใจเย็นแต่งได้ก็อย่าได้ใจเย็นอย่าเพิ่งดื้อแต่งได้ก็อย่าได้ใจเย็นเดี๋ยวเธอมาทีหลังได้คุณอนุทิน move การเมืองเลยใช่ไหมอย่างที่คุณวิโรจน์คุณอนุทินเป็นนักการเมืองแล้วก็เป็นนักการเมืองมานานแล้วก็อยู่มาทุกร่วมรัฐบาลทุกพรรคอ่ะเพราะฉะนั้นทุกประเภทอ่ะแต่ขณะเดียวกันคนที่ตัดสินใจที่ชัดเจนไม่ได้เพราะคนตัดสินใจอย่างชัดเจนไม่ได้เป็นคุณอนุทินชัดเจนอยู่นู่นอยู่ไหนอ่ะอยู่บุรีรัมย์เนี่ยหรอใครอ่ะไม่รู้ปราสาทสายฟ้าเจ้าของปราสาทสายฟ้าไงเจ้าของปราสาทสายฟ้าเกณฑ์ขาสั้นเจ้าของเกณฑ์ขาสั้นนั่นแต่สุดท้ายสุดค่ะสุดท้ายสุดคุณผู้ชมครับเดี๋ยวอีกไม่นานแหละผมว่าอีกไม่นานจากนี้ก็จะมีการภาพมาพูดมาก็พาดก็มาเลยนะนี่นะครับอีกไม่นานท่านคุณผู้ชมผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีความชัดเจนออกมาว่าสุดท้ายสุดพรรคกล้าทำจะได้รวมรัฐบาลหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆมีรายงานข่าวบอกพรรคภูมิใจไทยเตรียมตัวที่จะเปิดตัวพรรคการเมืองที่จะมาสนับสนุนคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะฮะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับคือพรรคพลังประชารัฐนำโดยท่านตรีนุชเทียนทองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐรวมถึงคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคโอกาสใหม่ในวันพรุ่งนี้จะเปิดแล้วนะฮะ 11 นาฬิกาก็คือเข้ามาคืออย่างนี้ฮะไอตัวเลข300เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะผมไม่เอาตัวเลขนั้นผมเอาตัวเลขที่มาคุยกับทีมงานเนาะเราเอาตัวเลขที่มีการเปิดตัวชัดเจนไม่ว่าจะเป็นพรรคเศรษฐกิจใช่ไหมที่มาพรรคประชาชาติที่มาใช่ไหมพรรคเพื่อไทยที่เขาเปิดตัวเป็นทางการรวมถึงเนี่ยนะฮะว่าที่จะเปิดตัวในวันพรุ่งนี้คือท่านตรีนุชเทียนทองพรรคพลังประชารัฐทั้งหมดกี่เสียงฮะ5 เสียงใช่ไหมแล้วก็พรรคโอกาสใหม่อีก1 เสียงในวันพรุ่งนี้ครับนั่นหมายความว่ารวมกันแล้ว194 บวก 74 พรรคพลังประชารัฐอีก 5 พรรคประชาชาติ 5 พรรคเศรษฐกิจ 3 พรรคเพื่อชาติ พรรคไทยสร้างไทย พรรคละ 2 เสียง แล้วยังมีพรรคที่มี 1 เสียงนะครับรวมกันแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับตรงนี้ประมาณ292 เสียงนี่ยังไม่รวม 6 เสียงจากนี่ไทยรวมพลังนะครับของคุณกังฟูยังไม่มีนะยังไม่มีการเปิดตัวยังนะอีก6 เสียงตรงนั้นฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณผู้ชมฉากทัศน์รัฐบาลอนุทินที่รวมกันแล้ว298อ่ะคุณโบ298ใช่ไหมกังฟูไปแน่นอน6 เสียงใช่ไหมโอเคคุณกังฟูน่าจะไปกังฟูไปแน่นอน6 เสียงแล้วก็มีอะไรอีก6 เสียงอีกพรรคหนึ่งน่าก็ไปเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับพรรคพลังประชารัฐถ้ามาร่วมเขาก็ต้องคาดหวังอะไรบางอย่างถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นมีรายงานข่าวว่า3 เก้าอี้ที่เป็นโควต้าของพรรคพลังประชารัฐและพรรคขนาดเล็กโดยคาดว่าจะได้ดูแลกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขณะที่ภาพรวมการจัดโผครม.อย่างเป็นทางการยังต้องรอการสรุปจากแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลอีกครั้งในเร็วๆนี้ทานให้เห็นว่าเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องเดาอายุผมนะฮะรู้สึกอย่างหลายคนก็ยังบอกว่าผมอายุเท่าไหร่ยังไงมันจบแล้วครับนายมันจบแล้วครับนายตอนนี้ถ้าเป็นนี้คือจบแล้วครับนายมันจบครับนายมันจบแล้วครับนายจบนะอย่างนี้นะในทางปฏิบัติเนี่ยจบแล้วในทางปฏิบัติเนี่ยจบแล้วเพราะฉะนั้นสุดท้ายคุณชนภักดิ์นาคสั่วฝ่ายค้านแน่นอนก็ฝ่ายค้าน3 พรรคครับพรรคประชาชนพรรคกล้าทำแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์อันนี้มีแนวโน้มสูงมากแล้ว 94% แล้วกันเหลือ 6% แล้วถ้าพรรคกล้าทำไม่รู้นะว่าถ้าสมมุติเกิดไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยจะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจรู้สึกความคับแค้นใจอะไรหรือเปล่าเพราะท่านธรรมนัสจริงๆท่านก็บอกชัดเจนก่อนที่จะไปดูแสงเหนือนะท่านก็บอกใครมาเล่นกับผมนี่คือผมสวนกลับนะนั่นหมายความว่าถ้ามาเป็นฝ่ายค้านก็ดีแล้วก็จะได้เห็นข้อมูลสวนกลับแน่นเลยใช่ไหมแสดงว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ได้กลัวเฮ้ยคุณถือไพ่อะไรผมไม่ได้กลัวเลยคืออย่างนั้นหรือเปล่าก็ต้องยอมก็อย่างนี้มันมองได้2 มุมต้องยอมรับว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยหรือผู้กองเนี่ยไม่เคยเป็นฝ่ายค้านไม่เคยทำงานฝ่ายค้านภูมิใจไทยก็จะกลัวทำไมขู่ทำไมคุณไม่เคยเป็นฝ่ายค้านแต่เขามีข้อมูลแต่ทำงานร่วมกันเขาต้องมีข้อมูลแหละแต่ความน่ากลัวคือคุณมีข้อมูลเขาก็มีข้อมูลแต่ความน่ากลัวคือถ้าพูดถึงเครือข่ายการหาข้อมูลการล็อบบี้เขาเป็นคนหนึ่งนะที่ทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหวั่นไหวที่สุดนะคือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะในการที่จะล้มเป็นคนเดียวที่ใกล้เคียงกับการล้มพลเอกประยุทธ์ได้มากที่สุดนะ
ดังนั้นการต่อสายการล็อบบี้การวางแผนทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ นี่คือระดับอ๋องในสภานะ แต่ก็ไม่สำเร็จไง นะแต่ก็คือเกือบที่สุดไง แต่ก็ไม่สำเร็จไง เกือบที่สุด เกือบที่สุด แต่แรงขับเคลื่อนครั้งนี้อาจจะมีมากกว่าครั้งที่ผ่านมานะแรงขับเคลื่อนที่เขารู้สึกว่าอ้าว แต่อนุทิน เฮ้ยก่อนหน้านี้ก็คุยกันเรียบร้อยดิบดีนี่ แต่อนุทินกับปราสาทสายฟ้าเขาก็รู้มือแล้วไงเขารู้มือแล้ว ต้องวัดใจกันต้องมาดวลกัน เขารู้มือ ต้องมาดวลกัน เคยเห็นแล้ว ประมาณอย่างเงี้ย แต่วันนั้นถ้าเกิดบิ๊กป้อมนะครับพลเอกประวิตยไม่ดึงแขนเสื้อสูทเอาไว้นะครับแต่พลเอกประยุทธ์อาจจะไปแล้วก็ได้นะคือมันก็ต้องแบบน่าติดตามไง คราวที่แล้วเนี่ยเขามีพลเอกประวิตยแต่คราวนี้เขาไม่มีใคร นี่เอาว่า วันนี้เขาไม่มีใครนะกล้าทำอ่ะเขามีแค่ตัวเขาซึ่งเป็นนัมเบอร์1ในองค์กรเขานะแต่ไม่มีพลเอกประวิตยแล้วนะแล้วพลเอกประวิตยเนี่ยก็ได้ข่าวว่าความสัมพันธ์ไม่ดีเลยนะต่อกันนะความสัมพันธ์ไม่ดีเลย ก็ดึงออกมา 20 กว่าคนจากพรรค ไม่ดีเลยแล้วเขาพลเอกประวิตยนี่เจ็บแค้นใจมากได้ข่าว อย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมเพจของอีเซียมขยี้เกษตรต้องขอบคุณนะจริงๆเรา reference อีเซียมขยี้เกษตรมาหลายครั้งแล้วนะครับเพราะเนื่องจากว่าความเคลื่อนไหวในเพจนี้ที่เกี่ยวกับพรรคกล้าทำเนี่ยมันมีข้อมูลที่น่าชวนคิดแล้วก็เฮ้ยมันมีความแบบสอดคล้องกับสถานการณ์จริงๆนะและอันเนี้ยเมื่อวันซืนโพสต์ไว้อย่างนี้สยองแทนรัฐบาลอนุทิน 2ถ้าเตะกล้าทำเป็นฝ่ายค้านคิดเล่นๆนะถ้าธรรมนัสส่งข้อมูลลับให้พรรคประชาชนอภิปรายรับรองน่าจะอยู่ไม่ข้ามปีแน่เพราะผมไม่เชื่อ อันนี้ไม่เชื่อ อันนี้ ผมไม่เชื่อเดี๋ยวแป๊บนึงไม่เชื่ออะไร คืออย่างนี้ ไม่เชื่อว่าเขาจะส่งข้อมูลให้หรือว่าไม่เชื่อว่าเขาจะมีข้อมูลที่จะคือเป็นช่วงที่การบริหารความสัมพันธ์ของคุณอนุทินเนี่ยคืออย่างนี้ถามว่าคุณอนุทินตัดรอนคุณธรรมนัสไหมไม่ได้ตัดรอนนะคือความสัมพันธ์ที่บอกว่าที่เรียกว่าคนคุย situationship คือยังไม่ได้ตัดรอนแต่ว่าเผื่อใจไว้ แต่ถามว่าถ้าเผื่อใจแบบนี้ร้อยเอกธรรมนัสจะกล้าตัดรอนคุณอนุทินเหรอ จะไปกล้าทำหรือ ก็ไม่กล้ายิ่งอนุทิน 2ก็ยิ่งไม่ได้เข้าเลยนะ พรรคกล้าทำจะไม่กล้าทำแล้วสิใช่ไหมอ้าวถ้าเกิดคุณทำอนุทิน 2หมดสิทธินะเห็นไหมผมไม่หย่าแล้วนะคุณหวังให้ผมหย่าใช่ไหมถ้าคุณมาโวยวายอย่างนี้คุณมาวอแวร์ผมอย่างนี้ผมไม่หย่าแล้วนะตราบใดถ้าเกิดคุณยังหวังให้ผมหย่าทำตัวดีเฮ้ยอันนี้น่าคิดไหมคือเดี๋ยวคุณผู้ชมจะสับสนรัฐบาลอนุทิน 2ที่ทางด้านของอีเซียมขยี้เกษตรเนี่ยเขานับจากครั้งที่แล้วที่เป็นรัฐบาลแล้วก็กลายเป็นครั้งนี้เป็นรัฐบาลอนุทิน 2แต่ที่คุณวิโรจน์กับคุณดร.มาริกาพูดว่าจริงๆมันต้องนับจากสภานับจากสภาครั้งนี้ก็คืออนุทิน1ถูกไหมฮะอันนี้ก็คือเอาเป็นว่าลืมรัฐบาลอนุทินอันเก่าเอาตอนนี้อันใหม่ก็คือเรานับเป็นอนุทิน1กำลังจะมีอนุทิน1กำลังจะมีอนุทิน1เพราะฉะนั้นการที่คุณวิโรจน์วิเคราะห์แบบนี้ดร.มาริกาเห็นด้วยไหมครับว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะท่านธรรมนัสอาจจะไม่กล้ามากเพราะให้เดี๋ยวก่อนนะคือไอ้พวกนี้เนี่ยเอาพูดตรงๆคือตอนนี้ก็จะมีปล่อยข้อมูลออกมา เพื่อยังมีโอกาสอนุทิน1อยู่บ้างโอกาสที่เขาเหลือ 4% นั่นน่ะเผื่อจะได้มีโอกาสเข้าตั้งแต่ตรงนี้เลยที่แง้มๆมาเนี่ยเผื่อจะกลัวกันบ้างเผื่อจะเกรงใจกันนิดนึงแต่ไม่หรอกแต่ไม่มีทางปล่อยอะไรหรอกข้อที่1ส่วนข้อที่2ก็คือว่าพวกนี้เขาเก่าเกมการเมืองอยู่มาไม่รู้เท่าไหร่แล้วภูมิใจไทยเนี่ยเป็นองค์ประกอบของทุกๆรัฐบาลมาจนกระทั่งมาตั้งรัฐบาลตัวเองเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเก่าดังนั้นเขาไม่ปล่อยให้เขาเรียกว่าอย่างที่พูดน่ะและอันที่สองอันที่สามก็คือว่าปล่อยข้อมูลให้กับพรรคประชาชนไปถามพรรคประชาชนก่อนว่าเขาจะคุยด้วยหรือเปล่าล่ะคือมันยากมากนะซิทูเอชั่นเนี่ยคุยได้ไหมพรรคประชาชนท่านรองหัวหน้าพรรคครับคุยก็ต้องทำงานร่วมกันแหละก็ต้องคุยกันแหละใช่ไหมทุกพรรคเนี่ยคืออย่างนี้ฝ่ายค้านเนี่ยก็คือเป็นเรียกว่าเป็นคนโสดมาเจอกันคือคนที่เขาไม่เลือกมาเจอกันคนอกหักมาเจอคนอกหักมาเจอกันคนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาดังนั้นเนี่ยหลายคนบอกว่าเห็นไหมมึงก็ไปรวมตัวกันไม่ได้รวมพรรคฝ่ายค้านไม่ต้องรวมคือคนที่เขาไม่เลือกร่วมครม.มันต้องมารวมกันอยู่แล้วดังนั้นก็ต้องทำงานด้วยกันเพราะไม่งั้นมันก็เสียหน้าที่ในการตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลใช่ไหมล่ะแต่ละพรรคเขาก็มีเส้นของเขาถูกไหมอะไรที่ร่วมกันได้ก็เป็นมติวิปฝ่ายค้านอะไรที่ร่วมกันไม่ได้ก็แต่ละคนก็ทำตามมติของพรรคตัวเองก็เป็นแบบนี้ครับแล้วเอาผมโทษนะคุณชนภัทรนาคส่วนนี้เขายังไงล่ะเขาจะไปตอบพ่อแม่พี่น้องประชาชนยังไงเรื่องของเขาดิแล้วเขาก็มีโดนยึดทรัพย์อะไรไปแล้วเขาจะไปยังไงถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลก็โดนยึดทรัพย์ไปไง
แล้วจะมีการแบบพยายามจะเตะตัดขาสมาชิกพรรคกล้าทำไปเรื่อยๆหรือเปล่าทำให้อ่อนแอลงเรื่อยๆหรือเปล่าเพราะว่านั่นคือสิ่งหนึ่งที่พรรคภูมิใจไทยกลัวเพราะการเติบโตของท่านร้อยเอกธรรมนัฐกับพรรคกล้าทำเนี่ยเติบโตมาอย่างมีนัยสำคัญแล้วมีโอกาสถ้าปล่อยไปเรื่อยๆท่านอาจจะขึ้นมาเนื่องจากเป็นพรรคขนาดใหญ่ ก็อย่าลืมครับ ได้ในอนาคต ถ้าภูมิใจไทยดูกระทรวงดีและตัวนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินดูปปงนะดูเส้นเงินได้ดิครับดังนั้นเนี่ยซัมบาดี้ใครก็ตามถูกไหมฮะที่อยู่ในพรรคกล้าทำหรือพรรคไหนก็ตามนะครับเปรี้ยวมากเดี๋ยวก็โดนเสาเส้นเงินแล้วเอาดินะฮะมันก็เป็นอย่างที่ผมบอกว่าเห็นด้วยกับพี่ติ่งมาริกาเขาว่าเขาก็รู้วิธีการรับมือกับกล้าทำเหมือนกัน คุณมีข้อมูลแต่ผมมีปปงเอาดิแล้วยุคนี้ถูกไหมฮะ ปปงนี่เป็นกลไกสำคัญมากๆนะครับถ้าคุณรู้เส้นเงินปุ๊บคุณหนาวแล้วหลายครั้งคนที่กระทำความผิดเขาไม่ได้กลัวติดคุก ที่แท้จริง เขากลัวถูกยึดทรัพย์ครับถูกไหม ถ้าไม่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงถ้านึกออกไหมก็ถูกอายัดก็ตายแล้วไม่ต้องยึดหรอกแค่อายัดก็เครียดแล้ว ต้องมีที่มาที่ไปอยากรู้ความเคลื่อนไหวท่านร้อยเอกธรรมนัฐไม่มีเลยใช่ไหมทีมงานโทรเลยไหมล่ะเหรอโทรเลยไหมพี่มีเบอร์เดี๋ยวโทรให้พี่ลองโทรถามท่านว่าเป็นยังไงบ้างครับจะร่วมรัฐบาลไหมอะไรยังไงเขามีจริงป่ะเอาจริงวะจริงไหมฮะนี่นะถ้าเขารับสายขึ้นมาทำไงวะตอนนี้นะครับดร.มาริกากำลังโทรหาท่านร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่าเดี๋ยวโอ้แสดงเขาบล็อกแสงเหนือเขาบล็อกแล้วเขาบล็อกไม่อย่างนี้เขาบล็อกแสดงว่าเขาดูรายการอยู่แน่เลยเขาบล็อกก่อนเห็นกดบล็อกก่อนแล้วบล็อกเลยอีกทีนะอีกทีนะโทรหาจิ๊บเลยได้ไหมเมียเขาลองนะนี่ไงแสงเหนือบล็อกละบล็อกอันนี้คือไม่ใช่ว่าโทรไม่ติดคือบล็อกเลยบล็อกเบอร์ที่ทุกเบอร์ตอนนี้คือไม่รับให้ได้นะเราพยายามอย่างเต็มความสามารถแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับอย่างนี้คุณผู้ชมผมไปอีกสมการหนึ่งแล้วกันไหนๆก็คือหมอเก่งวายโยมานั่งอยู่ตรงนี้เมื่อวันก่อนนะฮะก็พูดชัดเจนแหละว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้ยากเลยถามท่านรองหัวหน้าพรรคหน่อยนะครับว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าถ้าสมมติอยู่ดีๆท่านธรรมนัฐอาจจะแบบเฮ้ยเอาวะไปคุยเพื่อไทยปึ้งมาคุยพรรคประชาชนปึ้งจัดขั้วใหม่เลยตั้งรัฐบาลเพื่อไทยประชาชนกล้าทำแล้วดึงเสียงน้อยเสียงเล็กมารวมกันโหยากมากเป็นไปผมเรียกว่าเป็นไปไม่ได้ดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าพรรคประชาชนเรามีค่านิยมในการที่จะถือสัจจะวาจาเนาะดังนั้นเนี่ยการที่หัวหน้าพรรคพูดก็คือพรรคพูดนะบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการแข่งกันจัดตั้งรัฐบาลระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยนะครับแล้วก็จะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคกล้าทำด้วยถูกไหมครับนะฮะดังนั้นเนี่ยผมว่ายากเลยและยิ่งถ้าเกิดถามพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งทางคุณอภิสิทธิ์ก็พูดไว้เหมือนกันว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคกล้าทำผมว่าคือผมก็ยืนยันนะว่าในวงการเมืองมันก็จะมีคนที่คุณอย่ามองนักการเมืองเลวทั้งหมดแย่ทั้งหมดก็จะมีนักการเมืองกลุ่มหนึ่งที่ถือสัจจะวาจาเหมือนกันแล้วผมเชื่อว่าพอคุณอภิสิทธิ์ลั่นวาจาไว้อย่างนั้นคุณณัฐพงษ์ลั่นวาจาไว้อย่างนี้เนี่ยแล้วผมเชื่อว่าทั้งสองท่านเนี่ยจะทำตามสัจจะวาจาที่ให้ไว้มันเลยยากมากๆนะครับมันต้องมีคำอธิบายหรือชุดอธิบายต่อประชาชนที่จำเป็นจริงๆต่อบ้านเมืองจริงๆซึ่งณวันนี้ผมยังไม่ได้เห็นความจำเป็นเนี่ยอย่างยิ่งยวดขนาดนั้นที่ทั้งคุณอภิสิทธิ์แล้วก็ทั้งคุณณัฐพงษ์เนี่ยที่จะต้องเปลี่ยนการตัดสินใจหรือเปลี่ยนคำมั่นที่ให้ไว้กับประชาชนโอเคอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับดร.มาริกาคุณวิโรจน์ครับรายงานภายหลังการประชุมกกต.ซึ่งกกต.ก็ประชุมกันนะครับที่ประชุมมีมติประกาศรับรองสสแบบแบ่งเขตจำนวน396เขตเรียบร้อยแล้วนะครับเบื้องต้นขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับทางสำนักงานกกต.มอบหมายเจ้าหน้าที่จัดเตรียมสถานที่เข้ารับใบรับรองสสที่ห้องประชุม201โดยจะเปิดให้เข้ารับใบรับรองได้ในวันพรุ่งนี้ก็คือ26กุมภาพันธ์ระหว่าง 8:30 น.ถึง 16:30 น.นะครับโดยทางกกต.จะรับรองเขตที่มีการร้องเรียนไปก่อนแล้วค่อยพิจารณาให้ใบเหลืองใบแดงภายหลังจากนั้นก็จะเตรียมรับรองสสอีก100คนในช่วงสัปดาห์หน้าหรือต้นเดือนมีนาคมเพื่อให้ครบ 95% อย่างน้อยตามกฎหมายนะครับและเปิดสภาได้ภายใน15วันโดยทางกกต.อ้างว่าหากรอการวินิจฉัยเรื่องของบาร์โค้ดจากศาลเนี่ยมันเสียเวลามากและส่งผลเสียต่อการบริหารประเทศเพราะตอนนี้
นะฮะเป็นรัฐบาลรักษาการปฏิบัติหน้าที่แทนใช่ไหมปฏิบัติหน้าที่อยู่นะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มคุณวิโรจน์เห็นมูฟนี้ของกกต.อย่างไรซึ่งนักวิชาการอย่างอาจารย์ปริญญามองนะฮะบอกว่าเป็นการหักดิบความรู้สึกประชาชนเพราะว่าอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะฮะท่านโพสต์มีใช่ไหมตั้งข้อสังเกตว่ากกต.อาจใช้โมเดลเดียวกันกับสว.คือรับรองไปก่อนแหละแล้วดองเรื่องการร้องเรียนเนี่ยดองไปเพราะว่าของสวเนี่ยจนถึงปัจจุบันนี่1 ปีกว่าแล้วนะ1 ปี 7 เดือนแล้วนะครับก็ยังไม่ส่งเรื่องสวที่ถูกร้องเรียนให้ศาลฎีกาแม้แต่คนเดียวนี่คือข้อมูลที่อาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลท่านโพสต์เอาไว้คุณวิโรจน์มองประเด็นนี้อย่างไรรวมถึงดร.มาริกาโดยคุณวิโรจน์ก่อนครับคือผมมองอย่างนี้จริงๆแล้วกกต.ควรจะขอบคุณภาคประชาชนแล้วก็สำนึกบุญคุณภาคประชาชนที่เขาไปสังเกตการนับคะแนนการเลือกตั้งด้วยเนาะแล้วเขาก็พิสูจน์ได้แล้วว่าตอนนี้บัตรสีเขียวที่มี QR code เนี่ยมันไปที่เลขเล่มเพราะเขาพบเลขซ้ำเนาะมันไม่ได้เป็นเลขที่บ่งชี้ถึงตัวผู้เลือกเนาะดังนั้นเนี่ยผมว่าพอเราพบหลักฐานด้วยว่าการจัดการเลือกตั้งแบบสสแบบแบ่งเขตเนี่ยเป็นไปโดยลับแล้วถ้าไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยกกต.ก็มีอำนาจมีสิทธิ์ที่จะรับรองคือใบสีเขียวนะเฉพาะใบสีเขียวนะเฉพาะใบสีเขียวและตอนนั้นก็คือค้างไว้ที่ใบสีชมพูถูกไหมที่กำลังมีข้อถกเถียงกันอยู่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ข้อถกเถียงแล้วเพราะตอนนั้นยืนยันแล้วว่าบาร์โค้ดเนี่ยมันสาวไปได้ถึงตัวบุคคลได้ถูกไหมฮะเนี่ยผมถึงมีความไม่สบายใจอย่างมากจะเรียกว่าไม่พอใจอย่างมากที่กกต.เนี่ยจะฟ้องประชาชนไงทั้งที่จริงแล้วคุณเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณของประชาชนด้วยซ้ำไปแล้วคุณจะอะไรมาฟ้องประชาชนอยู่ดีคุณอ้างกฎหมาย PDPA อีกคือคุณไม่เข้าใจกฎหมาย PDPA เลย PDPA เนี่ยคือประชาชนก็ต้องฟ้องคุณกกต.เพราะคุณเก็บรักษาข้อมูลส่วนบุคคลไม่ดีนะครับคุณจะมาฟ้องอะไรประชาชนถ้าเกิดคุณจะฟ้องประชาชนคุณต้องดูว่าประชาชนทำผิดกฎหมายเลือกตั้งอะไรคือพรบเลือกตั้งสส2562ซึ่งกำหนดให้การนับคะแนนกระทำการอย่างเปิดเผยหมายความว่าไงฮะใครจะดูใครจะถ่ายก็ได้เพราะว่าเวลาสุดท้ายเกิดปัญหาไปร้องกกตถามเลยฮะคุณมีหลักฐานไหมที่บอกเจ้าหน้าที่ขานคะแนนผิดก็เนี่ยคลิปไงดังนั้นคราวนี้กกตเนี่ยถึงขั้นไม่เคารพกฎหมายตัวเองแล้วก็พยายามไปสอบถามสื่อมวลชนด้วยนะว่าช่างภาพของสื่อมวลชนเนี่ยคือใครคุณถามไปเพื่ออะไรแล้วกล่าวหาว่าประชาชนกระทำการอย่างเป็นขบวนการเฮ้ยหน้าที่ของกกตเนี่ยคือการเปิดเผยการนับคะแนนการจัดการเลือกตั้งโดยลับแต่พอนับคะแนนต้องทำอย่างเปิดเผยจริงๆคุณต้องชวนประชาชนมาด้วยซ้ำไปว่าอยากจะถ่ายเลยแต่คุณต้องกระทำการอย่างสงบอยู่ในพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่กำหนดถูกนี่คือหลักการสากลเลยแล้วนี่ผมเมื่อวานนี้ผมตกใจมากที่กกตเนี่ยจะฟ้องประชาชนแล้วอ้างกฎหมาย PDPA ด้วยถ้า PDPA ประชาชนต้องฟ้องกกตครับเพราะมันคือข้อมูลเขาเพราะกฎหมาย PDPA ต้องเป็นการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลจากการดูแลข้อมูลของผู้ควบคุมดูแลข้อมูลก็คือกกต.ขณะเดียวกันเนี่ย เชิญครับกฎหมายฉบับนี้อันนี้เรื่องหนึ่งแต่ว่ากรณีของการกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งเนี่ยกรณี3 คน 4 คนที่ไปยุ่งเหยิงกับหีบเลือกตั้งอันนั้นโดนแน่เพราะว่าถ้าเกิดไม่โดนเนี่ยอันนั้นเนี่ยกกต.ประจำเขตนั้นก็ต้องละเว้นการปฏิบัติหน้าที่คุกหนักกว่าอีกเพราะอันนั้นหลักแต่ขณะเดียวกันอีกกรณีที่ว่ากกต.จะไปฟ้องข้อมูลบนโซเชียลอะไรพวกนั้นโอเคเห็นด้วยอันนี้ไม่ควรเพราะว่ามันเป็นลักษณะของการเขาเรียกว่าการขานคะแนนเนี่ยมันต้องเป็นการเปิดเผยละเพราะว่าเป็นความโปร่งใสแสดงความโปร่งใสแต่อีกกรณีที่ประชาชนซึ่งไม่ว่าจะเป็นใครแต่ไปยุ่งเหยิงกับหีบเลือกตั้งกระโดดเข้าไปแล้วก็เปิดปิดเปิดนั่นน่ะอันนั้นน่ะโดนแน่เพราะว่าถ้าเกิดไม่โดนนะก็เท่ากับว่าจะเป็นเยี่ยงอย่างและต่อไปก็คือกฎหมายก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็คือกกต.ก็จะโดนละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็มั่นใจว่ากกต.ประจำเขตเขาก็ไม่กล้าที่จะละเว้นแบบนั้นหรอกผมขอแสดงความเห็นต่างนิดนึงได้ไหมครับเชิญครับคืออย่างนี้ครับเราต้องมองคือกฎหมายอาญาเนี่ยมันต้องดูเจตนาเป็นหลักถามว่าประชาชนเนี่ยได้เข้าไปยุ่งเหยิงถึงบัตรเลือกตั้งไหมถ้าดูหลักฐานดูจากกล้องวงจรปิดหรือจากพยานแวดล้อมที่เป็นประจักษ์พยานเนี่ยก็ไม่แต่การเปิดเนี่ยนะครับเกิดจากอะไรฮะการที่กกต.บอกว่าหีบซีลอย่างดีเคเบิลไทยล็อกอย่างดีถูกไหมใช่ไหมใช่แล้วประชาชนก็บอกเป็นการตอบโต้กกต.หรือว่ารองเลขาเฉยว่ามันซีลอย่างดีที่ไหนล่ะแต่ตรงนั้นมันเป็นรั้วนี่ใช่ไหมมันเป็นรั้วคือเข้าใจว่ามันมีเหตุกั้นแล้วมันมีเหตุที่จะแจ้งความได้แต่ว่ากฎหมายอาญานึกภาพไหมต้องดูที่เจตนาว่าเจตนาเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการเข้าไปยุ่งเหยิงกับบัตรเลือกตั้งแต่เขาต้องการพิสูจน์ให้กับรองเลขาธิการกกต.คือคุณชนินน้อยเล็กดูว่าเฮ้ยที่คุณชนินน้อยเล็กพูดว่าซีลมีการปิดอย่างดีไม่ใช่เลยแล้วเขายังแล้วเขาไม่ได้ไปตัดเคเบิลไทยเลยเคเบิลไทยมันไม่มีอยู่แล้ว
แต่มันไม่ควรจะเข้าไปใน ก็นั่นก็ พื้นที่ ถูกต้อง ที่เขากั้นอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ ถูกต้อง ใช่ไหม ถูกต้องมันก็เป็นมุมไงแต่ว่าผมต้องบอกว่าเวลาพิจารณาเนี่ยความผิดทางอาญามันต้องดูเจตนาด้วยไงครับ อันนั้นคือเป็นขั้นตอนของกระบวน แต่ การ ไม่ได้หมายความว่าแจ้งความไม่ได้นะ แต่ว่าผมแค่บอกว่าผมให้อีกมุมหนึ่งว่าก็ต้องดูเจตนา อันนั้นก็ต้องไปสู้กัน ช่ ในกระบวนการยุติธรรมโอเคเอาอันนี้ถ้าอย่างนี้รับได้ก็คือต้องไปสู้กันในกระบวน ต้องสู้ในกระบวนการยุติธรรม อันจะได้ชัดเจนนะอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเวลา 15:38 นาทีที่ผ่านมาเองครับที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับคุณชูวิทย์พิทักษ์พรพลลบนะฮะพันลบขออภัยที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคกล้าทำครับให้สัมภาษณ์ถึงโผคณะรัฐมนตรีล่าสุดนะฮะที่ไม่มีพรรคกล้าทำบอกว่าข่าวก็คือข่าวบอกใช่เรื่องจริงท่านพูดว่าไม่ใช่เรื่องจริงผู้สื่อข่าวถามว่ายังมีความหวังใช่หรือไม่คุณชูวิทย์ บอกว่ายังมีนี่นะ 15:38 นาทีนะชั่วโมงกว่าที่แล้วนะบอกว่ายังมีผู้สื่อข่าวถามย้ำบอกว่าอะไรที่ยังทำให้พรรคกล้าทำมีความหวังในการร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยคุณชูวิทย์บอกว่าเรามีความหวังเพราะเราร่วมรัฐบาลกันอยู่แล้วและขณะนี้เราทำงานกันอยู่แล้วเมื่อถามว่าวันนี้ที่ร้อยเอกธรรมนัสไม่เข้ากระทรวงเพราะอะไร คุณชูวิทย์บอกว่าตอนแรกเนี่ยท่านจะเข้ามาแต่ท่านคงเหนื่อยเลยไม่ได้เข้าซึ่งโดยปกติแล้วท่านจะมาเมื่อถามอีกนะผู้สื่อข่าวถามไปอีกปกติทุกวันพุธเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสจะเข้ามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กระทรวงวันนี้จะเข้ามาหรือไม่คุณชูวิทย์บอกว่าท่านจะเข้ามาเราก็รอกันอยู่ท่านว่าจะเข้ามาเราก็รอกันอยู่ เราก็รอกัน ก็ขนาดกุยยังติดต่อไม่ได้เลย คุณกุยเนี่ยเป็นอดีตสสเพื่อไทยแล้วย้ายไปอยู่แล้วก็เนี่ยมาแห้งเนี่ย เมื่อถามว่าถึงขณะนี้เย็นแล้วแต่ยังไม่มีการเข้ากระทรวงถือว่าสัญญาถือว่ามีสัญญาณอะไรหรือไม่คุณชูวิทย์บอกว่าไม่เกี่ยวกับสัญญาณอะไรแต่ท่านน่าจะพักผ่อนและคิดว่าวันเดียวกันนี้คงไม่เข้ากระทรวงแล้วผู้สื่อข่าวถามว่าตอนนี้แกนนำในพรรคกล้าทำยังมั่นใจในตัวร้อยเอกธรรมนัสหรือไม่คุณชูวิทย์บอกว่ามั่นใจ ผู้สื่อข่าวก็ถามละเอียดมากเนาะ จริงไหม ผู้สื่อข่าวถามละเอียดมาก ผู้สื่อข่าวสายการเมืองพี่ติ๋งก็รู้อยู่แล้วว่านะต้องยกเครดิตให้แล้วผู้สื่อข่าวสายการเมืองแต่ละท่านนี่ไม่ธรรมดานะคุณก็รู้ว่าเจอผู้สื่อข่าวถามกันยับเลยนะฮะคุณผู้ชมอ่ะก็นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับอย่างนี้ผมขออนุญาตไปต่อเลยได้ไหมข้อ 13 เลยนะ ค่ะ ขออนุญาตคุณติ๋งเพราะอันเนี้ยจะเป็นประเด็นของพรรคประชาชนโดย ได้เลย อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมมันประเด็นทุกประเด็นแหละเราถกเถียงกันได้นะครับเราถกเถียงกันได้หรือเห็นไม่ตรงกันก็ได้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะในสังคมประชาธิปไตยนะครับแต่ขณะเดียวกันบางทีการถกเถียงหรือการ situation ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในพรรคต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะสะท้อนปัญหาบางอย่างซึ่งหนึ่งในปัญหาที่พรรคประชาชนเจอณตอนนี้ก็คือกระบวนการคัดกรองคนเข้าพรรคที่มีคนตั้งคำถามว่าคนเข้มงวดกว่านี้ไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้คุณผู้ชมครับเพราะเมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายในพรรคประชาชนผมขออนุญาตอ่านข้อมูลเลยนะคุณผู้ชมจะได้ตามทันที่เขาบอกว่านี่คือซัดกันนัวระหว่างสมาชิกพรรคด้วยกันเองเมื่อคณะทำงานเพื่อความเสมอภาคทางเพศในพรรคประชาชนที่นำโดยคุณสสินันท์ธรรมนิธินันท์หรือว่าทนายแจมออกมาแถลงการแสดงความผิดหวังอย่างรุนแรงต่อกระบวนการคัดเลือกผู้สมัครของพรรคกรณีสสมหาสารคามเขต 1พร้อมมีการลงชื่อคณะทำงานทั้งหมด39รายชื่อและมีที่ปรึกษาอย่างคุณณัฐยานะบุญพักดีคุณกุลธิดารุ่งเรืองเกียรติและคุณธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์ร่วมลงชื่อจากนั้นในเวลาต่อมามีว่าที่สสกทมพรรคประชาชนคือคุณเอกราชอุดมอำนวยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวสวนกลับคณะทำงานดุเดือดครับบอกว่าอยากเจอหน้าคณะอะไรนี่หน่อยคือบ้าบอคอแตกหิวแสงพร้อมตั้งคำถามว่าเข้าใจหลักการทางกฎหมายที่ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาเป็นผู้บริสุทธิ์ก็คือ presumption of innocence หรือไม่ทั้งยังได้กล่าวตำหนิคณะทำงานว่าโทษนะฮะทุเรศชิบหายพูดชุยและขอให้หยุดชี้หน้าด่าพรรคมีโพสต์นะฮะก่อนที่จะมีการลบโพสต์ดังกล่าวออกไปนะคุณวิโรจน์ซึ่งโพสต์ของคุณเอกราชเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลอย่างมากและในช่วงเย็นวันเดียวกันคุณเอกราชโพสต์ขอโทษที่ใช้ภาษารุนแรงและขอน้อมรับการวิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าวนี่
ขณะที่คุณเจี๊ยบอมรัตน์อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็แสดงความคิดเห็นถึงกรณีดังกล่าวผ่าน Facebook ส่วนตัวบอกว่าส่วนตัวไม่อินเรื่องความเสมอภาคทางเพศอาจเพราะไม่เคยรู้สึกว่าไม่เท่าเทียมหรือถูกข่มเหงรังแกตอนเด็กๆไปรังแกเพื่อนผู้ชายอีกต่างหากนะพี่เจี๊ยบอมรัตน์โพสต์แบบนี้นะครับก่อนที่จะมีการลบโพสต์ออกเหมือนกันแต่ความวุ่นวายมันไม่จบฮะคือคุณธัญวัฒน์ก็คืออดีตสสบัญชีรายชื่อนี่นะฮะคุณธัญวัฒน์ได้โพสต์ชี้แจงกรณีที่มีชื่อของตนเองเนี่ยโผล่เป็นที่ปรึกษาร่วมลงนามในแถลงการของคณะทำงานดังกล่าวโดยอาจารย์ทันนี่นะฮะคุณเคยกับผมดีนะฮะท่านโพสต์ไว้ยาวนะอาจารย์ก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมสรุปรวมนะสาระสำคัญคือก่อนหน้านี้ได้รับการติดต่อจากทนายแจมเกี่ยวกับการขอให้ช่วยเป็นที่ปรึกษาเป็นครั้งคราวแต่สำหรับแถลงการดังกล่าวยังไม่ได้มีการยืนยันการร่วมลงชื่ออย่างเป็นทางการโดยข้อความขอร่วมลงชื่อถูกส่งมาในเวลาช่วงกลางคืนและเมื่อทราบอีกครั้งก็พบว่ามีการเผยแพร่แถลงการพร้อมรายชื่อแล้วซึ่งในเวลาต่อมาคณะทำงานก็ได้มีการแก้ไขผู้ร่วมลงชื่อแล้วก็คือมีการลบชื่ออาจารย์ทันออกนะครับอาจารย์ทันก็เคยเข้าตึกนี้บ่อยเหมือนกันนะอาจารย์ก็เป็นอาจารย์เป็นคอริกราฟเฟอร์นะที่มีความสามารถมากเลยนะครับจากความวุ่นวายทั้งหมดตรงนี้คุณวิโรจน์ผมถามแบบตรงไปตรงมาพรรคมีปัญหาเรื่องการคัดเลือกบุคลากรใช่หรือไม่ก็ต้องยอมรับว่ามีคืออย่างนี้ครับก็คือว่าเอางี้แต่ถามว่าสภาวะที่มีการถกเถียงกันนะหรือโต้เถียงกันภายในพรรคเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับแต่เดิมเนี่ยถ้าใครได้เข้ามาร่วมประชุมสสในพรรคเนี่ยก็จะซัดกันนัวแบบนี้แหละเพราะว่าก็เป็นการยืนยันครับว่าพรรคเนี่ยเราไม่มีระบบหัวหน้ามุ้งหัวหน้ากวนเนาะทุกคนก็มีเสรีภาพทุกคนก็มีความเห็นต่างได้แล้วเห็นต่างอะไรก็ซัดกันตรงๆเนาะแต่ไอ้กรณีนี้แหละก็ต้องยอมรับว่าพอสภามันยังไม่เปิดใช่ไหมมันยังไม่มีรูทีนในการประชุมสสมันไม่มีพื้นที่ที่ฉันเห็นต่างจากคุณก็มาเถียงกับคุณแบบดุเด็ดเผ็ดร้อนและฝ่ายหนึ่งก็สามารถชี้แจงตอบโต้ได้มันไม่มีพื้นที่ตรงนั้นต่างคนก็เลยต่างใช้พื้นที่สาธารณะเนาะซึ่งถามว่าเป็นปัญหาไหมมันก็เป็นปัญหาแต่ถามว่าผมต้องไปสั่งให้ใครหยุดไหมมันก็สั่งไม่ได้คือก็ต้องยืนยันว่าสภาพแบบนี้เป็นปัญหาไหมเป็นแต่ด้วยความที่พรรคเป็นพรรคมวลชนที่ทุกคนมีเสรีภาพเนี่ยและทุกคนรับกับการสื่อสารของตัวเองเนี่ยต้องรับทั้งผิดและชอบของการสื่อสารของตัวเองเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ฮะแต่ถ้าผมเข้าใจว่ากรณีที่มีการลบโพสต์ไปก็แสดงว่าอาจจะมีการพูดคุยกันละนะครับแล้วก็แต่จริงไม่มีการบังคับนะครับหลายครั้งเนี่ยเราเคยคุยก็ไม่ลบก็มีก็คงจะว่าอาจจะมีความเข้าใจผิดกันในหลายประเด็นอยู่แหละนะครับนะก็ผมว่าต่างฝ่ายก็ต้องต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันคือเราทะเลาะกันได้อะแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปมันก็สภาพก็เป็นอย่างนี้ผมยังเคยโต้เถียงกันกับหัวหน้าพรรคเลยจริงๆแล้วหัวหน้าพรรคทุกคนตั้งแต่คุณธนาธรมาตั้งแต่ผมอยู่อนาคตใหม่จนกระทั่งคุณชัยธวัฒน์จนกระทั่งคุณณัฐพงศ์เนี่ยผมก็ผ่านการโต้เถียงกับผมหมดแล้วก็ตบโต๊ะก็มีแต่ว่าบังเอิญว่ามันอยู่ในห้องประชุมไงถูกไหมแต่ตอนนี้คือมันยังไม่มีการประชุมเนี่ยก็อาจจะอดรนทนไม่ไหวเนาะนั่งทับมือตัวเองไม่ได้นะซึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาถูกไหมแล้วในกรณีของมหาสารคามเนี่ยจุดยืนของพรรคจริงๆคืออะไรโอเคก็ให้ความเป็นธรรมนะเพราะว่าศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ถูกต้องไหมมันยังต้องมีศาลฎีกาถูกต้องไหมครับอยู่ในขั้นตอนกระบวนการถูกไหมฮะคือในมุมของผมในฐานะรองแล้วจุดยืนคืออะไรว่าเฮ้ยคืออย่างนี้ถึงแม้จะยกทั้งสองศาลถูกต้องไหมฮะแต่มันมีฎีกาอยู่คืออย่างนี้เวลาคำพิพากษากับกระบวนการคัดเลือกมันคนละเรื่องกันเนาะคือคำพิพากษาเราก็ต้องเคารพ presumption of innocence เนาะถูกป่ะตราบใดก็ตามที่กระบวนการยุติธรรมยังไม่ถึงที่สุดเนี่ยเราจะไปพิพากษาว่าเขาเป็นคนผิดไม่ได้ไอ้ตรงนั้นคือกระบวนการของกระบวนการยุติธรรมและการพิพากษาถูกป่ะแต่การคัดเลือกผู้สมัครมันต้องคำนึงถึงความเหมาะสมไงคือการถ้าเกิดถ้าเกิดคณะกรรมการเนี่ยพิจารณาว่ามันมีกรณีนี้ที่รอที่ศาลฎีกาอยู่เราไม่ได้ไปพิพากษาเขาล่วงหน้าศาลฎีกานะแต่ถ้าเราพิจารณาถึงความเหมาะสมเราก็ไม่ควรให้เขาต้องมาลงถูกไหมคนละเรื่องกันถูกไหมมันคนละเรื่องกันถูกไหมดังนั้นเนี่ยการบอกว่าคนเหมาะไม่เหมาะมันไม่เกี่ยวกับเราไปพิพากษาเขาล่วงหน้านั่นก็ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมเราไม่ได้ว่าอยู่ดีเราไปตีตาเขาว่าเขาผิดถูกไหมเพราะเราต้องรอศาลฎีกาแต่ด้วยสภาวะที่เขายังต้องรอศาลฎีกาเนี่ยเขาไม่น่าจะเหมาะสมที่จะลงเป็นผู้สมัครไงถ้าในมุมมองผมนะก็เขาก็ไม่ควรที่จะได้รับการคัดเลือกแล้วมีคนแย้งในประเด็นที่คุณวิโรจน์พูดหรือเปล่าใช่นึกภาพไหมมันก็แต่ว่าอย่างนี้เวลาการพิจารณาเนี่ย
หลายคนก็ไปเอาเรื่องของ presumption of innocence ไงแต่นั่นคือกระบวนการพิพากษาไงซึ่งเราไม่ก้าวล่วงศาลฎีกาท่านอยู่แล้วถูกไหมแต่วันการคัดเลือกมันดูถึงความเหมาะไม่เหมาะไงถูกไหมคือในหลายกรณีมันไม่ได้เรื่องของศาลด้วยซ้ำไปนะเราพิจารณาเรื่องความเหมาะสมเลยนะว่าคนนี้เขาแต่มันหลายคนเลยนะแต่ว่าคือมันก็ต้องยอมรับว่าเราก็มีความบกพร่องจริงๆแต่อย่างนี้ครับว่าพรรคเราเนี่ยเราก็เคารพเนาะว่าคืออย่างนี้ต้องยอมรับว่าอย่างหลายคนก็จะมีปัญหามาก่อนว่ากับการกล่าวหาเรายึดคำกล่าวหาเป็นการตีตราเขาสังเกตไหมหลายคนบอกคุณไปตีตราเขาผมเองก็เคยโดนถูกไหมที่มีคนมากล่าวหาว่าผมเนี่ยไปจ้องหน้าอกถูกปะแต่เดชะบุญมันมีกล้องวงจรปิดไงถูกไหมก็พิสูจน์ถูกปะถ้าเกิดวันนั้นพรรคก็คิดว่าถ้าอยู่ดีฟังแต่การกล่าวหาโดยที่ไม่ได้พิสูจน์หลักฐานเนาะแล้วตัดสินผมไปเลยผมตีตราผมไปเลยเนี่ยพอกล้องวงจรปิดมันเปิดออกมาแล้วมันไม่ใช่อ่ะจะเยียวยาผมยังไงอ่ะถูกไหมมันก็มีมุมมองหนึ่งมุมมองนี้แต่ว่าวันนี้ผมก็ได้พูดคุยกับหลายท่านบอกเฮ้ยการพิพากษามันไม่ใช่เรื่องกับมันคนละเรื่องกับการคัดเลือกนะซึ่งผมว่าทุกคนก็พอจะเข้าใจดังนั้นมันก็ต้องปรับวิธีการคัดเลือกใหม่แหละโอเคอย่างน้อยวันนี้ที่สิ่งที่ผมได้ก็คือว่าคุณยอมรับว่ามันก็ต้องมีปัญหาของพรรคแต่ละพรรคไปเผอิญประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่ขึ้นมาแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เยอะก็เลยนำมาถามไหนท่านมาตรงนี้แล้วท่านรองหัวหน้าพรรคก็เลยจะได้ถามให้ชัดเจนว่าจุดยืนคืออะไรถ้าเกิดยึด presumption of innocence ก็ไม่ใช่ว่าไม่ถูกเนาะแต่นั่นเป็นเรื่องของการพิพากษาแต่วันนี้คณะกรรมการกำลังคัดเลือกคนที่เหมาะสมไงดังนั้นคุณก็ต้องปรับเกณฑ์นิดนึงละใช่ไหมก็ต้องคำนึงความเหมาะสมผมไม่แน่ใจว่าประเด็นนี้มันเป็นประเด็นเรื่องของภายในพรรคนะจริงๆเราจะคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์ก็ไม่คอมเมนต์ดีกว่าเคยคอมเมนต์ไปแล้วไม่คอมเมนต์ฟาดทุกสถานการณ์คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงสามารถที่จะส่งข้อความเข้ามาได้นะครับรวมถึงโหวตนะฮะโหวตให้เราหน่อยนะครับเราถามว่าในใจลึกๆของคุณอยากให้พรรคกล้าทำเป็นฝ่ายไหนนะครับฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าท่านโหวตกันอย่างไรเพิ่มเติมหรือว่าท่านมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนี่ทีมงานผมว่าความเคลื่อนไหวท่านธรรมนัสไม่เข้าแล้วแหละจบผมว่าไม่เข้าพรรคแล้วและยังไม่รู้นะว่าจะเข้ากระทรวงแล้วยังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเข้าหรือเปล่าไม่เข้าแล้วเขินพรรคเหนื่อยไม่เข้าแล้วก็อาจจะไปรอเก็บของเข้าแบบที่พี่ติ๋งว่าคือรอเก็บของเดียวก็จะเข้าวันเก็บของเหนื่อยเลยให้เมียไปช่วยเก็บของขนาดนั้นเลยครับขออนุญาตมอบนะฮะขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อฮะนี่ครับขอบคุณครับยาดมสมุนไพรตามังกรทองจากอ้อยอันโอสถนะครับแต่ผมขออนุญาตแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยครับจากอ้อยอันโอสถเช่นเดียวกันยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ด้วยนะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับของดีจากอ้อยอันโอสถนะฮะนอกเหนือจากยาดมสมุนไพรตามังกรทองตรงนี้แล้วนะครับยังมียาน้ำแก้ร้อนในด้วยนะครับต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะฮะหัวเตาไฟต้องถึงขนาดดมเลยใช่ไหมมันหอมนะเครียดนะโอเคหัวเตาไฟแรงครับอาหารสุกไวนะฮะอร่อยได้ทันใจเตาแก๊สตั้งโต๊ะ2หัวหน้ากระจกหน้าเตานะครับและแผงควบคุมเป็นกระจกนิรภัยด้วยนะครับหัวเตาทองเหลืองครับทนความร้อนสูงไม่เสียรูปง่ายทนต่อการกัดกร่อนจากความชื้นและน้ำมันไม่เป็นสนิมนะครับ Seagull Electric นะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ Seagull Electric นะฮะแล้วเราขอมอบนะฮะนี่คือแก้วปั่น Smoothie Mix นะเป็นแก้วปั่นพวกผลไม้พกพาแบบพกพานะครับนี่แบบไร้สายดีมากอันเนี้ยดีนะฮะนี่เอาไปปั่นได้นะครับเป้ก็ทำเองได้หรือพี่จะไปปั่นอะไรในโลกสังคมต่อเจออันนี้ถึงแม้เราจะไม่ร่วมกับพรรคกล้าทำสีเขียวไม่ได้เป็นรับฝ่ายค้านนะด้วยกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับ Seagull Electric นะครับต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาวครับอันนี้คือยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลหาซื้อง่ายนะครับตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป
ราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับซึ่งยาธาตุน้ำขาวแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบนะครับฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะฮะยาธาตุน้ำขาว 49 บาท ฝาสีฟ้าตราห่านคู่ของดีนะครับมาตรฐานสากลนะฮะราคาเข้าถึงง่ายจริงๆครับเพียง 49 บาทครับ อันนี้ดีเขาวที่แล้วเอาไปไง ดีไหม ดีมาก นะพี่ ได้ใช้เลย ดีนะ จริง ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะ ต้อง ครับ อืดต้องเฟ้อ ดีฮะ ดูแลลำไส้ นี่ ดี ถูกต้อง มาก ครับต่อกันที่ผงปรุงรสรสหนึ่งครับขอบคุณนะฮะผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อนะครับต้มผักแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจนะฮะต้องรสหนึ่งNo. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับผงปรุงรสรสหนึ่งมีให้เลือกหลากหลายรสชาติครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อยู่เคียงข้างถูกไม่เถียงและวันนี้ขอมอบให้เลยนะครับดร.มาริกา1 ห่อถุงนะครับพี่วิโรจน์ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับหาซื้อได้นะฮะตรงนี้ช่วงตรงนี้โปรโมชั่นตรุษจีนแบบนี้ผมมอบให้แบบนี้แต่สามารถซื้อได้นะคุณผู้ชมครับพิเศษครับ1 แถม 1นะฮะและโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายซื้อที่ไหนฮะช้อปปี้ลาซาด้าติ๊กต็อกกูเม่มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์และซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับขอบคุณมากๆครับต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะฮะนี่คือ BrainTech Chai Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD เชื่อมต่อง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อให้ใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับและคุณผู้ชมที่คอมเมนต์เข้ามาในรายการทั้งหมดคุณวิโรจน์ก็เห็นคอมเมนต์ของท่านดร.มาริกาก็เห็นคอมเมนต์ของท่าน ใช่ ผมก็เห็นคอมเมนต์ของท่าน เกิดเรื่องเลยก้าวตา เห็นคอมเมนต์ไง คุณแก้วตาคุณแก้วตาเห็นจากคอมเมนต์แหละ Spectre C ไง ก็เลย เดี๋ยวนะพวกสเปกเตอร์ซีเดี๋ยวฉันไปปิดไฟเลย เดี๋ยวไปตัดไฟสเปกเตอร์ซี เดี๋ยวฉันไปตัดไฟเลย เรื่องสเปกเตอร์ซีก็มีการอธิบายก่อนหน้านี้กันเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ BrainTech Tri Screen นะครับแล้วก็แน่นอนครีมชามือนะฮะอยากจะให้ลองเข้าไปพิสูจน์กันหน่อยนะครับพิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือครับไปที่ Shopee Lazada TikTok Facebook ฮะแล้วจะเจอครีมทามือของชนอโรมาทิกนี่คือครีมทามือนะครับสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้เราใช้น้ำมันหอมระเหยแท้เป็นส่วนประกอบสำคัญเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฮยาลูรอนิกนะสารสกัดดอกพิโอนี่ต่างๆสารสกัดธรรมชาติทั้งนั้นนะฮะไม่มีน้ำหอมไม่มีสารเคมีสังเคราะห์มาจากน้ำมันหอมระเหยแท้ล้วนๆนะครับที่เราเอามาใช้ผสมอยู่ในครีมทามือเนื้อครีมบางเบานะฮะซึมซับไว้ด้วยนะฮะซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับสรรพคุณของน้ำมันหอมระเหยนะฮะถ้าไปติดตามมันมีมาเป็นหลายร้อยปีแล้วนะฮะเรื่องของน้ำมันหอมระเหยนะครับเป็นศาสตร์ที่นะครับเป็นยอมรับทั่วโลกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นติดตามได้ลองดูข่าวสารหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับคือผมขายที่ศูนย์การค้าไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มคอร์เทียนะฮะคิงพาวเวอร์เป็นหลักอยู่แล้วนะครับให้กับชาวต่างชาติแล้วเราก็อยากจะให้คนไทยลองใช้นะครีมทามือที่มาจากน้ำมันหอมระเหยนะครับจริงๆนี่เป็นหนึ่งในหลายๆ SKU ที่ผมมีประมาณสัก50 SKU นี่คือ1ใน50เท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมครับเราเชี่ยวชาญเรื่องของน้ำมันหอมระเหยครับชนอโรมาทิกลองเปิดใจดูกันหน่อยนะครับใช้น้ำมันหอมระเหยแท้สรรพคุณบำบัดฟื้นฟูแน่นอนสำหรับผิวมือนุ่มนิ่มฟื้นฟูได้ ใช่ ไปดูครับ TikTok Lazada นะรวมถึง Shopee ใช่แต่มือคุณทินนุ่มจริง ๆ ดูดิมือเป็นมือผู้ชายที่มือไม่หยาบเลยจริง แล้วอะไรหยาบหน้าหยาบ เพราะไม่ได้ทานหน้าขอบคุณมากๆ ไม่หน้า เลย ก็ไม่หยาบ เอาละส่วนหน้าตารัฐบาลจะเป็นยังไงต่อไปคุณวิโรจน์ดร.มาริกาเราคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับแต่ที่แน่ๆน่าจะดูทรงแล้วไม่น่าจะมีพรรคกล้าทำแต่ก็ยังมีความหวังอยู่นะครับจากคุณชูวิทย์นะไม่ใช่ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะคุณผู้ชม ชูวิทย์กุยพิทักษ์พรพันลบ พิทักษ์ คุณชูวิทย์เนี่ยอยู่ กับคุณรัฐบาลเพื่อไทยมาตลอดเลยเพิ่งจะย้ายเนี่ยเมื่อก่อนเขาอยู่ความหวังใหม่ แล้วพอมีไทยรักไทยเขาก็ไปอยู่กับคุณทักษิณจากนั้นเขาก็อยู่มาตลอดเลยครั้งนี้เพิ่งเป็นครั้งแรกที่ชูวิทย์ย้ายจากเพื่อไทยออกมาอยู่กล้าทำเป็นครั้งแรกนะเนี่ยแล้วตอนนี้ก็ น่าจะกลับไปยากแล้วเนี่ยต้องรอลุ้นกันต่อไปเขาก็เพราะเขาเห็นเพื่อนไปอยู่รัฐบาลไงเขาอยากไปอยู่กับเพื่อนที่เพื่อไทยร่วมรัฐบาลส่วนงูเห่างูแดงงูเหลืองงูเขียวงูส้มงูอะไรก็ว่างูฟ้างูน้ำเงินมีไม่มีอย่างไรก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้คุณผู้ชมโหวตกันเข้ามาครับไปดูโหวตกันหน่อยครับทีมงานเขาบอกพิธีกรนี่แปลกๆอะไรแปลกวะแปลกอะไรบางทีอย่างเงี้ยอย่างคอมเมนต์อย่างเงี้ยผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าผมแปลกยังไงแล้วแปลกตรงไหนวะในใจลึกๆของคุณอยากให้กล้าทำเป็นฝ่ายอะไรฮะ
ฝ่ายค้าน อ๋อนึกว่าจะถามว่า 82% นึกว่าจะถามว่าในใจลึกๆของคุณคิดว่าฉันแปลกยังไง อยากให้เป็นฝ่ายค้าน 82%ฝ่ายรัฐบาล 18%นะฮะคนโหวตเข้ามาประมาณ 10,000 กว่าโหวตนะฮะคุณผู้ชมครับ นี่คือความคิดเห็นประมาณ 1,500 กว่าโหวต งั้นก็ เออ พี่นัทก็ทำใจก็ทำตามมหาชนนั่นแหละกัน พี่นัทก็ทำตามมหาชนก็แล้วกัน เราไม่รู้สุดท้าย ทำตามความต้องการของมหาชนก็แล้วกัน เราก็ไม่รู้สุดท้าย 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เชียวนะพี่นัท 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ เอกฉันท์เลยนะเกือบเอกฉันท์เลย เอ๊ะคุณวิโรจน์เข้าไหมเข้าไปสภา ไม่ครับ ไม่ใช่ไหมอ๋อ แต่สภาชุดนี้ไม่มีผมนะ อ๋อไม่มี ชุดนี้27 เพราะว่าคุณสสบัญชีรายชื่อ 99 ใช่ นะครับอ่ะ 99 นี่เป็นรัฐมนตรีนะ ถ้าเกิดเขาได้เป็นอ่ะพวกลำดับ 99 100 ระดับ 100 เนี่ยเป็นรัฐมนตรีทั้งนั้นแหละ เวลารัฐมนตรีเขาจะแต่งตั้งเขาจะไล่จากข้างหลังขึ้นมา จะได้ไม่ต้องลาออกไง โอเค นิดเดียวคุณวิโรจน์ เราต้องสู้กันใหม่ แต่ก็ยังช่วยพักเหมือนเดิม แต่ว่าเส้นทางของคุณเป็น1 ใน 44 ใช่ สสถูกต้องไหมครับ ซึ่งเราก็ไม่อาจก้าวล่วงได้ว่าศาลท่านจะวินิจฉัยว่าอย่างไร ใช่ครับ นะครับ แต่ได้เตรียมทางหนีทีไล่อะไรของคุณไว้บ้างไหมครับ ไม่หรอกว่าชีวิตก็ต้องดำเนินคืออย่างนี้ ถ้าไม่ใช่การเมืองคุณเล่นอะไรฮะ ผมก็มีความรู้เก่าเนาะทั้งเรื่องการความรู้เรื่องบิสเนสเรื่องวิศวกรรมนะพี่เราก็ต้องปรับตัวนิดนึงผมอะหลายคนก็ชอบบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นสสแล้วจะไปทำอาชีพอะไรผมบอกว่าผมสวนกับทุกครั้งผมว่าประเทศนี้ไม่จำเป็นต้องมีสสที่ไม่รู้ว่าถ้าไม่เป็นสสแล้วจะไปทำอาชีพอะไรดังนั้นถ้าเกิดคุณขนาดคุณยังไม่รู้เลยว่าจะทำอาชีพอะไรคุณไม่ควรเป็นสสแล้วก็ผมคิดว่าการเมืองในรูปแบบของผมเนาะที่ตั้งพรรคอนาคตใหม่มาผมก็หวังว่าจะเป็นอย่างนี้แหละทำการเมืองเพื่อที่จะได้เลิกทำการเมืองเมื่อบ้านเมืองมันดีขึ้นหรือว่ามันไม่ใช่กาละของเราก็สลับสับเปลี่ยนให้คนอื่นที่เขาเหมาะมาทำบ้างไม่ใช่ผูกขาดนะฮะจริงๆเนี่ยผมพูดจริงคุณทินเป็นสสเนี่ยมันขาดโอกาสในการพัฒนานะเพราะว่าปัญหามันวิ่งมาชนตัวจนเราอะอยากจะไปเรียนรู้เรื่องนี้อยากจะไปลองทำเรื่องนี้มันไม่มีเวลาเลยหลายคนก็อยากจะไปลองทำอยากจะไปเรียนนั่นเรียนนี่ไม่มีเวลาเลยเพราะว่าปัญหามันวิ่งมาชนตัวก็เนี่ยถือว่าโอกาสได้ไปพัฒนาตัวเองถ้าเป็นภาษาหนังจีนคือไปฝึกวิทยายุทธนะ ใช่เรื่องนี้เรื่องจริง ถ้าเกิดที่จะต้องไปทำ ดูพี่ติ่งเนี่ยที่ผมชมนะที่พี่ติ่งสามารถที่จะใช้ TikTok หรือโซเชียลมีเดียเนี่ยในการทำธุรกิจได้ถ้าพี่ติ่งอยู่กับแวดวงการเมืองแล้วพี่ติ่งก็เป็นคนที่ ทำไม่ได้ เป็นคนโฟกัสด้วยอะถ้าเกิดฉันจะทำฉันก็ต้องแบบทำเต็มที่อะก็จะไม่มีเวลามาทำแบบนี้หรอก เพราะฉะนั้นนี่คือมองการไกลล่วงหน้าว่าคงจะได้กลับมาอยู่ในแวดวงธุรกิจ ใช้ความรู้เรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทที่จุฬาแล้วก็เอกด้วยฮะนี่นะครับ ก็ผมว่ามันก็แผ่นดินไม่สิ้นไร้เท่าใบพุทราล่ะใช่ไหมแต่ผมเมื่อกี้ผมชอบพี่ติ่งพูดนะว่าการทำธุรกิจใน TikTok เนี่ยความเก่งอยู่ที่อะไรฮะเปลี่ยนจากคนดูให้มาเป็นผู้ซื้อเนี่ยมันไม่ใช่พูดง่ายนะแต่มีคำเนี่ยโหยากนะยากนะก็ผมก็ชมพี่ติ่งเรื่องนี้ ขอบคุณมาก แต่โทษนะพี่ติ่งแล้วสุดท้ายทำไมจะทิ้งตรงนี้แล้วไปสมัครผู้ว่าทำไมนะ มันนิ่งแล้วไง ธุรกิจมันนิ่งแล้ว ชีวิตมีความสุขเกินไปแล้วเหรอ ใช่แบบทุกวันนี้เนี่ยตื่นมาว่ายน้ำเสร็จตัดดอกกุหลาบแต่เดินชมสวนเสร็จปุ๊บแบบไม่มีอย่างอื่นแล้วนอกจากนั่งตบยุงที่ขาตัวเองในสวนน่ะฉันก็เลยคิดว่าฉันทุกคนจะเป็นประโยชน์มากกว่านี้เพราะว่าตอนนี้ธุรกิจฉันรันได้แล้วไง2 ปีธุรกิจออนไลน์มันไปได้แล้วมันอยู่ในระบบของมันแล้วแล้วทุกแพลตฟอร์มฉันมีหมดแล้วฉันมี CEO บริหารจัดการไปอ่ะฉันก็ไปทำให้มันถูกต้องก็คือให้คนอื่นบริหารไปสามีฉันก็บริหารไปเขาก็ทำไปได้อะสบายมากงั้นเดี๋ยวผมก็รอดูนโยบายของพี่ติ่งหน่อยแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเราเปิดใจกันหน่อยเดี๋ยวรอดูว่านโยบายของคุณมริกาจะออกมาเป็นยังไงและเดี๋ยวจะมาดูนะฮะว่าท้ายสุดจะมีคนที่ลงสมัครร่วมแข่งขันกับพี่ติ่งมีใครบ้างยังไงบ้างแต่เชื่อว่าท่านชัดชาติน่าจะสามารถทำได้2 สมัยได้ไหมได้แล้ว 94%ครับ 94%ผมว่าอาจารย์ชัดชาติลง 94%แล้วใช้มุกกกตบ้าง 94%ขอบคุณทั้ง2 ท่านมากนะครับวันนี้นะครับขอบคุณครับพี่ติ่งครับขอบคุณพี่โรจน์ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามถกไม่เถียงนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ